สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนเลยนะฮะท่านแรกครับท่านเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ลัคนาดิศรครับสวัสดีครับคุณวิโรจน์ครับขวามือของผมครับผู้สมัครสสกทมเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณจิรายุห่วงทรัพย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงฮะนี่เป็นการแนะนำแขกรับเชิญที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยทำรายการมานะฮะปกติจะต้องมีโปรยนู่นโปรยนี่นะฮะแต่วันนี้ไม่ต้องโปรยผมเชื่อคุณผู้ชมติดตามการเมืองอย่างเข้มข้นนะครับวันนี้คุณจิรายุในนามของพรรคเพื่อไทยคงต้องตอบคำถามหลายคำถามที่ผมมีเหลือเกินโพลต่างๆที่ออกมาพรรคประชาชนเขานำนะแล้วเพื่อไทยตามหลังอยู่จะพลิกกลับมาได้อย่างไรเห็นอาจารย์เชนบอกว่ามีโพลพิเศษของพรรคเพื่อไทยที่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยนำอยู่ใช่หรือไม่คือสมัยเราเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยครับระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยแตกต่างกันนะคำถามก็ไม่เหมือนกันกลุ่มเป้าหมายที่ถามก็แตกต่างกันงั้นบางโพเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาไปถามกลุ่มคนอายุเท่าไหนแบบไหนอย่างไรผมว่าโพแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น exit โพขนาดอยู่หน้าคูหาเนี่ยก็ยังมีเออร์เลอร์เลยก็คือผิดเพี้ยนได้เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องโพก็เป็นเรื่องที่พักไว้ก่อนเถอะเราพูดถึงเรื่องของนโยบายที่พรรคเพื่อไทยจะทำให้กับพี่น้องประชาชนและคนกรุงเทพมหานครดีกว่าผมที่ขยายประเด็นนี้แน่นอนนะฮะแต่ผมขอเนี่ยตัดภาพมาที่คุณวิโรจน์ก่อนเพราะนี่คือประเด็นร้อนชาเลยนะครับคือส้มท้าชนคุณชูวิทย์ความหมายคือพรรคประชาชนท้าชนคุณชูวิทย์เลยใช่หรือไม่ใช่คำนี้ผมโปรยคำเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นการตอบโต้ครั้งเดียวแล้วก็คงจะไม่ตอบโต้อีกแล้วล่ะครับเพราะผมคิดว่าจริงๆเนี่ยพวกเราเคารพนะฮะในการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดหรือจะด่าด้วยอคติก็ได้เพราะว่ามนุษย์เราเป็นคนที่มีอคติอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าพอคุณชูวิทย์เนี่ยผมเรียกว่าพี่ชูวิทย์แล้วกันเนาะก็จินตนาการเพิ่มเติมอ่ะใช้คำว่าจินตนาการจริงก็ล่าสุดก็ถามว่าที่บอกที่มากล่าวหาพวกเราว่าเราไปดีลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอย่างเงี้ยในตำแหน่งให้ตำแหน่งรองนายกอะไรอย่างเนี้ยพอถูกผู้สื่อข่าวถามว่าไปได้ข้อมูลมาจากไหนก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กเล่าให้ฟังอ้าวแล้วบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นคนเล่าให้ฟังปรากฏว่าพี่ชูวิทย์ก็เป็นคนอ้างว่าบิ๊กโจ๊กเล่าให้ฟังอ้าวแล้วอย่างนั้นมันคือหลักฐานเหรอไม่ใช่หลักฐานเอาอย่างนั้นผมไปถามผมไม่บอกนักผู้สื่อข่าวว่าผมไปคุยกับแม่ค้าขายข้าวแกงหน้าบ้านพี่ชูวิทย์แล้วพูดเป็นตุกเป็นตะอย่างนั้นบ้างได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและมีหลักฐานแต่ผมเห็นด้วยกับพี่จิรายุนะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยผมว่าสิ่งที่ประชาชนอยากฟังที่สุดคือนโยบายว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้กับประชาชนนโยบายทุกพรรคสามารถที่จะพูดได้ผมพูดตรงๆสวยหรูเลยทุกพรรคก็ออกมาสวยหรูเป็นขั้นเป็นตอนฟังดูดีฮะแต่ you can talk the talk แต่ walk the walk ได้หรือเปล่าความหมายคือว่าพูดได้แต่ทำได้จริงหรือเปล่าอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งถูกต้องไหมฮะหนึ่งในปัจจัยที่จะชี้วัดว่าคุณทำได้จริงหรือเปล่าก็คือสิ่งที่คุณพูดมาในอดีตแล้วคุณสามารถที่ยึดมั่นในสิ่งที่คุณพูดได้หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นมีส้มไม่มีเทาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ผมว่ามันทำให้คุณเจ็บมากเลยป่ะครั้งนี้จริงๆที่คุณออกมาพูดจริงๆแล้วโดยส่วนตัวนะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมนะก็ผมคิดว่าสโลแกนแบบนี้มันก็มีจุดอ่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการสื่อสารที่อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนดีนะคนอื่นไม่ดีหมดเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่ามีส้มไม่มีเทาเนี่ยจริงๆถ้าเกิดดูผมหาเสียงเนาะผมจะบอกเสมอว่าเราตั้งใจที่จะเข้าไปจัดการกับพวกโจร call center แล้วก็แก๊งสแกมเมอร์แล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันธุรกิจศูนย์เหรียญธุรกิจสีเทาที่เอาเปรียบประชาชนต่างๆแต่สำหรับจุดยืนของพรรคเราเนี่ยถ้าเราพบว่าใครมีปัญหาเนี่ยนะครับหรือว่าถูกดำเนินคดีเนี่ยเราก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมเราไม่แทรกแซงอยู่แล้วล่าสุดเรามีมาตรฐานชัดเจนนะครับตอนนี้มีข่าวปั่นประสาทรายวันอาจจะมีสอเสือบ้างออ่างหลายสารพัดตัวย่อนะ1 ลายบ้าง2 ลายบ้างกี่ลายบ้างผมคิดว่าเราไม่ได้หวั่นไหวตรงนั้นแล้วเพราะเราขีดเส้นมาตรฐานแล้วถ้าเจอก็ดำเนินการนะครับก็ปล่อยกระบวนการยุติธรรมทำไปแล้วก็หารือกันเพื่อให้คุณลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อทำให้คุณสมบัติการเป็นผู้สมัครสิ้นสุดลงนี่ก็คือการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณจิรายุนะครับผมถามประเด็นของคุณชูวิทย์นิดนึงแล้วกันนะคุณได้ฟังเขาไหมตอนที่เขาแถลงประมาณสักบ่าย2 เศษผมฟังไม่จบนะฮะแล้วก็มาเตรียมตัวที่จะมาออกรายการนี่แหละครับแต่ว่าผมผมยังบอกพี่ชูวิทย์เหมือนเดิมนะพี่ชูวิทย์เกลียดพรรคประชาชนได้มีอคติกับพวกผมได้ด่าได้แต่ขออย่างเดียวคืออย่ามโนแล้วก็ใช้จินตนาการในการกล่าวหากันแค่นั้นเองและคุณรังสิมันต์โรมได้ข้อมูลจาก
บิ๊กโจ๊กหรือเปล่าตอนที่พูดถึงเรื่องของตั๋วช้างอ่ะ ผมพูดตรงๆนะ เอานี้เลย เราก็ได้ข้อมูลจากตำรวจครับว่าตั๋วเนี่ยตำรวจบาดเจ็บจากตั๋วเนี่ยเต็มไปหมดอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าการที่ตำรวจสายใดสายหนึ่งผมพูดจริง คุณรังสิมันหรือพวกผมอะได้ข้อมูลจากข้าราชการทุกสายแหละ ดังนั้นถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะได้มาจากทางสายทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เป็นไปได้ จากสายคุณต่อศักดิ์สุวิมลก็เป็นไปได้เพราะเป็นเรื่องธรรมดาที่เวลามีคู่ขัดแย้งต่างคนก็ต่างที่จะลีกข้อมูลออกมาถูกไหมฮะแต่ว่าพรรคเราก็จะเอาข้อมูลจากทั้งตำรวจทั้งฝ่ายหนึ่งฝ่ายนั้นแล้วก็ฝ่ายอิสระหรือที่ไม่ทราบฝ่ายเนี่ยเอามาประมวลผลครับว่าอะไรที่ข้อมูลที่ตรงกันเราก็เก็บไว้ข้อมูลขัดกันเราก็เอาออกเพราะเวลาในการใช้กลไกในสภามันต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงบางส่วนด้วยถูกไหมครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้เขาให้มาโดยที่ไม่หวังผลอะไรเลยเหรอฮะ อ๋อคนที่ให้นะครับเอาผมอยู่ในกรรมาธิการการทหารเนี่ยคนที่ประมูลแพ้ก็ให้ข้อมูลคนที่ประมูลชนะ จะบอกว่าเขาไม่หวังผลเนี่ยก็คงไม่ได้ แต่ว่าเขาคงให้เรามาเพื่อจะให้เราใช้ในกลไกสภาแหละนะครับแต่ว่าเราเองนั่นแหละที่เป็นผู้ใช้ข้อมูลนั้นน่ะมันจะต้องมีวิจารณญาณและมีมโนธรรมถูกไหมฮะอย่างของเราง่ายๆนะผมไม่เคยเอาข้อมูลที่ใครให้มาไปตบทรัพย์อีกฝ่ายหนึ่งดังนั้นเนี่ยพอเราทำงานในสภายาวๆเนี่ยข้าราชการที่เป็นข้าราชการน้ำดีเนี่ยเขาก็ไว้ใจเราแล้วก็ให้ข้อมูลเรามาเพิ่มเติมเรื่อยๆ ดังนั้นผมพูดตรงๆว่าข้อมูลจากตำรวจหรือข้าราชการจากกรมกองใดๆเนี่ยมันมาจากหลากหลายมากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปปฏิเสธว่าเราไม่เคยได้จากสายนี้เดี๋ยวไปมาอาจจะใช่ก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าตำรวจคนไหนอยู่สายไหนถูกไหมบางทีสลับสายก็มี โอเคงี้ฮะคุณจิรายุครับก่อนที่จะไปฟังคำตอบแต่ผมถามก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปที่คุณชูวิทย์พูดนะครับคุณจิรายุอยู่ในวงการการเมืองมานานมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการที่นักการเมืองเอาข้อมูลที่ผมถามคุณวิโรจน์เนี่ยเอาข้อมูลมาให้เรื่องของตั๋วช้างหรืออะไรก็แล้วแต่มาอภิปรายในสภาเขาไม่หวังผลอะไรเลยมันเป็นไปได้ไหมคือได้มาฟรีๆโดยที่ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนทางการเมืองนี่คือคำถามนะแต่เดี๋ยวผมไปฟังคุณชูวิทย์แล้วเดี๋ยวผมจะฟังคุณตอบในประเด็นนี้ฟังคุณชูวิทย์ครับโอเคครับเรื่องของโจ๊กผมพูดให้ฟังง่ายๆไม่มีอะไรเสียหายเลยแม้แต่นิดเดียวการที่ไปต่อรองตำแหน่งทางการเมืองมันเสียหายที่ไหนและถามว่ามีใบเสร็จมีหลักฐานไม่งั้นจะฟ้องผมมันก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถฟ้องได้ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะผมโดนไปเยอะแล้วเรื่องของโจ๊กประเด็นนี้สั้นมากผมพูดมาจากเรื่องเทาปัญหาคือคุณบอกว่ามีเราไม่มีเทาเมื่อมีเทาสองคนผมก็บอกข้อมูลต่างๆซึ่งคุณก็ยอมรับว่าโจ๊กเป็นคนให้ข้อมูลเรื่องตั๋วช้างกับโรมโจ๊กเขาคุยกับผมเวลาคุยกับผมเนี่ยคุยกันสองคนผมไม่ได้ไปอัดเทปไว้แต่ผมบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เสียหายผมเคลียร์เรื่องโจ๊กก่อนว่าผมยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ผมพูดผมไม่ได้ป้ายสีถามหาใบเสร็จผมไม่มีแต่คุณต้องไปถามบุคคลสำคัญดังนั้นผมมาพูดเรื่องโจ๊กผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยแม้นไม่มีหลักฐานแต่ไม่ใช่การโจมตีผมไม่ได้เปิดประเด็นโจ๊กขึ้นมาเลยมันเริ่มมาจากเรื่องเทาสองเทาในพรรคส้มก่อนแล้วก็ลามมาว่าผมได้ข้อมูลเทาๆก็คือพรรคส้มเขาเอาข้อมูลเทาๆมาจากโจ๊กเขาก็ส่งข้อมูลให้ดังนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมเอาไปโจมตีเข้าใจผมผิดนี่คือเป็นบางช่วงบางตอนของการออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับของคุณชูวิทย์เมื่อประมาณสักบ่าย2เศษนี่เองนะแล้วคุณจิรายุก็ได้ชมผมฟังตลอดตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายเพราะฉะนั้นคำถามที่ผมถามว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มีคนเอาข้อมูลมาให้สสในสภาไปอภิปรายนะโดยเฉพาะเรื่องของตั๋วช้างเนี่ยเขาจะไม่หวังอะไรสักอย่างไม่หมายถึงว่าไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอันนี้คือในถามในมุมที่ท่านอยู่ในวงการการเมืองมันอาจจะแตกต่างกัน2ประเด็นบางคนก็อาจจะหวังเพื่อจะได้งานไม่ได้งานบางคนก็ไม่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์อยากจะได้ก็เอามาให้ฝ่ายค้านก็มีผมเคยเป็นฝ่ายค้านกับคุณวิโรจน์ปี62ถึง66ผมเป็นประธานกรรมาธิการศาลอัยการก็มีคนมาร้องเรียนซึ่งเราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าให้เขามาร้องเรียนเนี่ยเขาได้ประโยชน์ไหมหรือประชาชนได้ประโยชน์ถ้าประชาชนได้ประโยชน์มันก็เป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วช้างอะไรในวงการตำรวจเนี่ยก็รู้กันมานานอยู่แล้วล่ะมันก็มีตั๋วระดับภูธรภาคระดับจังหวัดระดับตำบลอำเภอคือแต่ว่าจะได้มาจากใครเนี่ยคนไปพูดเนี่ยเขาก็ต้องรักษาแหล่งข้อมูลหรือว่าแหล่งข่าวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามาจากตำรวจแหละครับแต่จะเป็นโจ๊กหรือไม่โจ๊กหรือจะเป็นข้าวต้มหรือจะเป็นใครเนี่ยอันนี้ก็ต้องให้ผู้ที่เขาเอามาชี้แจงเขาได้พูดด้วยครับงั้นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับพรรคส้มณตอนนี้คุณจิรายุมองยังไงคือผมว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจริงๆคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ได้เลือกพวกผมเลยนะ
ปี 62 66 แกก็พูดชัดเจนว่าแกเลือกพรรคส้มนะอันนี้เนี่ยผมก็ยังรู้สึกกุดกินเลยตอนนั้นนะซึ่งเขาก็เชียร์พรรคส้มออกหน้าออกตาพวกผมซะอีกสิกลับโดนแบบฟาดหัวฟาดหางอะว่างั้นเถอะตอนนั้นนะแต่ที่ฟังแกพูดเนี่ยเหมือนแกอกหักรักคุดรักมากก็โกรธมากเคืองมากอันนี้ความรู้สึกของคนมีความรักนะก็อาจจะเป็นไปได้ และยิ่งคุณไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเขาก็เลยถูกกล่าวหาว่าส้มจับกับสีน้ำเงินโทษนะครับเขาใช้คำว่าอาจจะหน่อมแนมไปไหมไม่รู้ทันเกมพรรคสีน้ำเงินหรืออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าอ่อนขนาดนี้เนี่ยผมใช้คำเบาๆหน่อยนะครับขอโทษนะครับถ้าอ่อนขนาดนี้เนี่ยเป็นฝ่ายค้านไปก่อนสะสมประสบการณ์คุณชูวิทย์พูดแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าส้มจะไปทางไหนยังไงเนี่ยวันที่จะยุบสภาหรือไม่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมยังลุ้นเลยครับว่าโอ้โหถ้าไปจับมือกับคุณอนุทินเนี่ยผมว่าโดนหลอกแน่นอนผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วผมก็พูดกับเพื่อนเลยผมเชื่อเลยไม่ครบ4 เดือนหรอกแล้วผมก็แปะข้างฝากับเพื่อนบอกเอานะวันที่ 12เนี่ยมันมีข่าวมาบอกว่าทั้งไปดูดวงเรื่องเชื่อเรื่องโชคชะตาเรื่องโน่นนี่นั่นเรื่องสวสีน้ำเงินตรงนี้หัวสวสีน้ำเงินเงียบไปเลยนี่พูดถึง12 ธันวา12 ธันวาที่ท่านอนุทินยุบสภาโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาเชื่อมั่นในทางพรรคส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องอกหักมากรักมากก็โกรธมากเคืองมากพอรักมากโกรธมากก็เคืองมากก็บอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้ถ้าไปต่อตกเหวแน่นอนคุณวิ่งถอยหลังเหวอยู่นี่คุณวิ่งถอยหลังมา10 ก้าวแล้วคุณวิ่งกระโดดก่อนไหมอันนี้คือคุณชูวิทย์ฟังเมื่อกี้ในชั่วโมงหนึ่งนะครับไม่ได้โกรธอะไรมากมายหรอกแค่เตือนสติพรรคประชาชนว่าไม่ได้เกลียดใช่ไหมไม่ผมฟังดูน้ำเสียงแล้วยังมีแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยคือไม่ได้แบบโหชี้หน้าเฮ้ยโง่กับโน่นไม่มีเขาจะพูดแบบนุ่มนวลก็หมายความว่าเขาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมอกหักกับคุณนะเพราะคุณเนี่ยอ่อนคุณไม่มีประสบการณ์นั้นคุณถอยหลังมาก่อนเดี๋ยวคราวหน้าสมัยหน้าเขาเลือกเขาพูดอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้ผมถามต่อเลยนะฮะคุณจิรายุเนี่ยคุณวิโรจน์นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสถานการณ์ของส้มณตอนเนี่ยมันเป็นผลบวกให้กับเพื่อไทยหรือเปล่าเพราะว่าฐานเสียงเดียวกันที่นี้ครับเอาตรงๆเลยว่าจะเป็นหรือไม่เป็นรอวันที่8 กุมภาพันธ์โอเคแน่นอนแหละแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะจำได้ว่าเมื่อตอนเลือกตั้งคราวที่แล้วปี66เนี่ยมันก็สัปดาห์สุดท้ายมันก็ต้องดูว่าพี่น้องประชาชนเห็นคล้อยตามคนที่เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยพรรคประชาชนคุณไม่ไหวแล้วคุณเด็กไปคุณสะสมประสบการณ์อีกหน่อยนะตอนนี้คุณเป็นนักเรียนในร้อยฝึกงานรอคุณเป็นนักเรียนในร้อยออกตรวจจริงๆก่อนเป็นผู้หมวดออกตรวจก่อนอย่างเงี้ยมันต้องรอดู 8-9 วันสุดท้ายถามว่าจะกระทบไหมมันไม่ได้กระทบพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวหรอกครับมันก็กระทบไปทั่วแหละและอย่าลืมนะครับว่าปี66เนี่ยไม่มีใครคาดคิดครับว่า 5-6-7 วันตาลปัดที่เราเรียกกันว่ากับตาลปัดมันเกิดขึ้นได้จริงครับก็เช่นเดียวกันครับเรามีหน้าที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำหน้าที่อธิบายนโยบายต่างๆที่เราคิดว่าเฮ้ยเรามีประสบการณ์เราทำได้จริงและไปถึงวันที่8เข้าคูหากาเบอร์9กาผู้แทนเขตในแต่ละจังหวัดอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังมากกว่าครับฐานเสียงเดียวกันเสียให้กับเพื่อไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจกับผมคิดว่าประชาชนก็มีสิทธิ์มีเสียงเป็นของตัวเองอยู่แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่ต้องนำเสนอนโยบายแข่งขันกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นการต่อสู้กันน่ะระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับหรือจะเอาระบบแบบเดิมๆนะครับคือตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งนะครับหัวหน้าพรรคที่อยู่ในแวดวงนะครับแล้วก็องค์คาพยพสำคัญเนี่ยนะครับพรรคที่ใหม่จริงๆนะครับนะแล้วคราวนี้เราก็ตั้งใจนำเสนอนโยบายจริงๆที่เราจะต้องการเข้าถึงอำนาจบริหารเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือพรรคประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ครับอย่างเรื่องของมีส้มไม่มีเทาที่เราถูกโจมตีเนี่ยผมก็ยอมรับว่ามันก็มีปัญหาจริงแต่ถ้าเกิดเราตั้งข้อสังเกตเราก็จะพบว่ามันมีพรรคอยู่พรรคเดียวนะที่มันจำเพาะเจาะจงเนี่ยถูกเล่นงานนะถูกจับถูกดำเนินคดีเนาะคุณกำลังพูดว่าคุณโดนพุ่งเป้าคือมันก็มีข้อสังเกตแต่อย่างนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยจะปฏิเสธหรือว่าแก้ตัวอะไรเนาะแต่ว่ามันเป็นความพยายามแต่ว่าเขาก็ตั้งคำถามไงกับอีกพรรคหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเคยมีคำพิพากษาศาลที่ออสเตรเลียมาแล้วนะครับลูกพรรคเนี่ยนะครับอะไรล่ะDSI ก็รับเป็นคดีพิเศษนะครับมีการปปงก็มีการยึดอายัดทรัพย์ก็ยังสามารถที่จะหาเสียงกันได้หลายพรรคการเมืองเนี่ยนะครับผู้สมัครสสเนี่ยถูกปปชชี้มูลในคดีทุจริตคอร์รัปชันจริงๆผมพูดชื่อได้เลยนะก็ยังเดินหาเสียงกันได้นะครับก็เลยตั้งเป็นข้อสังเกตว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมว่ามันยิ่งดีเลยเพราะว่าผมบอกยืนยันตรงนี้นะครับว่าพรรคเรามีมาตรฐานที่ชัดเจนเห็นไหมว่าถ้ามันวนกลับมาถึงตัวเราเมื่อไหร่เราเคลียร์ปัญหากวาดบ้านของเราทันทีนั้นถ้าคุณจะกวาดบ้านหรือไม่เพราะว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมสารวัตรโอ๊ตอันนี้ก็เป็นผู้สมัครสสของพรรคประชาชนของคุณเองนะใช่ไหมครับสารวัตรโอ๊ตมีการโพสต์ข้อความแล้วลบไปแล้วนะครับทวนอีกสั้นๆนิดเดียวนะฮะบอกว่าอีก2 หมายรอรับแรงกระแทก
ครับ สรุปแล้วมี2หมายจริง ๆ หรือไม่อย่างไรนี่คือ1นะ2ทางด้านของพลตำรวจโทรุธพลนวรัตน์ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรักษาการนี่นะครับท่านก็บอกว่าข้อมูลสืบสวนเชิงลึกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ DSI มีนักการเมืองอดีตสสรวมทั้งผู้สมัครกว่าสสกว่า10 รายนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์สแกมเมอร์และมันไปผนวกกับอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งที่อาจารย์โพสต์อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งคือใครครับคืออาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตท่านโพสต์ข้อความนี้ครับแล้วบอกว่าอยู่พรรคเดียวกันครับอาจารย์มันมีคนทักมาอย่างนี้บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ที่ไปตรวจสอบไอ้10 สสเนี่ยอดีตสสและเป็นผู้สมัครสสเช็คไปเช็คมาน่าจะอยู่พรรคเดียวกันทั้งหมดไม่ใช่แยก 3-4 พรรคนะฮะคราวนี้คำถามก็คือว่าคุณเจอตัวหรือยังไอ้ผู้สมัครสีเทาหรือตอนนี้ยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่าหรือไม่เจอหรือยังไงช่วงหน้าครับช่วงหน้าผมให้พูดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณจิรายุนะครับสักครู่เดียวส่งไม่เถียงครับเถียงปรากฏการขยี้ความจริงพลิกแผ่นดินท่วงคืนความยุติธรรมมัดต่อมัดซัดความจริงให้กระจ่างทั่วประเทศกับแขกรับเชิญระดับแนวหน้าการันตีความระอุทะลุ 4,000 ล้านวิวทั่วโซเชียลย้ายฐานทัพบุกบ้านหลังใหม่มาเจอของจริงกับผมทินโชค กมลกิจเรื่องไหนเดือดประเด็นไหนร้อนกล้าซัดทุกคำถามพร้อมชนทุกต่อเดือดกว่าเก่าเข้มข้นกว่าเดิม 15:45 นาทีเป็นต้นไปทางช่องวัน 31ถกไม่เถียงปรากฏการขยี้ความจริงพลิกแผ่นดินท่วงคืนความยุติธรรมมัดต่อมัดซัดความจริงให้กระจ่างทั่วประเทศกับแขกรับเชิญระดับแนวหน้าการันตีความระอุทะลุ 4,000 ล้านวิวทั่วโซเชียลย้ายฐานทัพบุกบ้านหลังใหม่มาเจอของจริงกับผมทินโชค กมลกิจเรื่องไหนเดือดประเด็นไหนร้อนกล้าซัดทุกคำถามพร้อมชนทุกต่อเดือดกว่าเก่าเข้มข้นกว่าเดิมสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง GMM 25ถกไม่เถียงดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTechสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวห่านคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับช่วงที่ 2 ของถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านจิรายุห่วงทรัพย์นะครับแล้วก็ท่านวิโรจน์ ลักษณะอดิศรคุณผู้ชมครับแน่นอนผมได้ถามคุณจิรายุแน่นอนครับประเด็นเรื่องของกทมเพราะท่านเป็นผู้สมัครสสกทมเขตคลองสามวาเขต16ของกทมจากพรรคเพื่อไทยนะครับจะต้องไปต่อสู้หลายยกเหลือเกินนะที่ผ่านมาแน่นอนเป็นพื้นที่ที่พรรคประชาชนก็ยึดครองพื้นที่แต่ครั้งนี้มีประชาธิปัตย์เข้ามาแซมด้วยจะวางกลยุทธ์อย่างไรสำหรับกรุงเทพมหานครข้อที่ 1ข้อที่2เทคโนแครตภูมิใจไทยดึงเทคโนแครตเข้ามานะพรรคประชาชนดึงเอามืออาชีพเข้ามาทำสำหรับพรรคเพื่อไทยมีแบบนั้นหรือไม่อันนี้คือคำถามให้คุณจิรวิทย์ได้ตั้งก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่คุณวิโรจน์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะขยี้คุณวิโรจน์ได้เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวนี้เขาใช้ศัพท์นะมาให้ต้องขยี้พี่ทินต้องขยี้ที่สุดขยี้สุดแน่นอนแล้วครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะช่วงที่แล้วนะครับมีส้มไม่มีเทาอันนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วนะของพรรคประชาชนนะครั้งนี้นะครับสารวัตรโอ๊ตก็ออกมาเกริ่นเป็นในแล้วลบโพสต์ไปนะครับทางด้านของรัฐมนตรียุติธรรมก็บอกเฮ้ยมันมีรายชื่อนะ10 สสอดีตสสหรือว่าผู้สมัครสสอาจารย์บรรวิชิตก็มาโพสต์อีกบอกเฮ้ยไปถามมามีคนส่งข้อมูลให้บอกว่าจริงๆมันไม่ได้มาจาก3 4 4 5 6พรรคนะมันมาจากพรรคเดียวพรรคเดียวเลยเนี่ยคนก็เลยพุ่งเป้าด้วยก่อนหน้านี้มันมีข่าวก็คือพรรคประชาชน2 คนละสรุปแล้วเนี่ยพรรคประชาชนได้มีการตรวจสอบหรือเปล่าเจอไหมไอ้ผู้สมัครสีเทาเอาอย่างนี้มีไหมคำถามนี้เนี่ยนะครับผมตอบก่อนว่าพรรคเราตรวจสอบยังไงก่อนแล้วก็อาจจะถามไปยังพรรคอื่นว่าเขาตรวจสอบเหมือนกับเราโอเคยุติธรรมคือ
ผู้สมัครของเราทุกคนเนี่ยนะครับเรามีการตรวจสอบนะครับประวัติอาชญากรรมนะครับซึ่งเขาจะต้องไปดำเนินการกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตรวจนะครับว่ามีเคยต้องโทษนะครับมีคำพิพากษาหรือไม่นะครับหรือมีหมายจับนะครับค้างไว้อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าตอนนี้กรณี2ท่านเนี่ยเราตรวจสอบแล้วนะครับหมายจับที่เกิดขึ้นเป็นหมายจับที่เกิดขึ้นทีหลังจากกระบวนการในการรับสมัครเลือกตั้งสสไปแล้วนะดังนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเท่าที่เราจะเข้าถึงได้อย่างเต็มที่แล้วแต่มันก็มีคนมาบอก ครับ ไม่ใช่เหรอครับว่าเฮ้ยเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยคนเนี้ยมีพลายกระซิบมาต้องเยอะคนในชุมชนในพื้นที่บอกเฮ้ยให้ระวังคนนี้ให้ระวังคนนี้ ก็อย่างนี้ครับ ไม่ ระหว่าง ข้อมูล คอมเมนต์เบาะแสเนี่ยเรามีคณะกรรมการวินัยเนี่ยในการตรวจสอบ แล้วเราก็พยายามที่จะหาหลักฐาน เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงนะครับว่ามีหลักฐานที่มัดแน่นหรือไม่ และผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยชี้แจงได้สมเหตุสมผลไหมตราบใดก็ตามคุณทินมันเป็นดาบสองคมจริงๆนะถ้าเอาบัตรสนเทศข้อร้องเรียนที่ไม่มีหลักฐาน แล้วเราพิพากษาไปเลยโดยที่เราไม่ได้ฟังหรือไม่ได้พิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็จัดตั้ง 3-4 คนร้องเรียนเข้ามาบอกถ้ามีร้องเรียนตัดออกเลยดังนั้นจะเกิดปัญหาอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราจึงเชื่อข้อมูลจากหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพิพากษาก็ดีนะครับหรือหมายจับของตำรวจก็ดีประวัติอาชญากรรมก็ดีเครดิตบิวโรก็ดีแต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ปฏิเสธถ้าเกิดปัญหาทีหลัง ไม่ว่าจะถูกเพ่งเล็งถูกกันแกล้งหรือไม่ก็ตามไม่เป็นไรวันนี้ตอนนี้ที่สารวัตรโอ๊ตก็โพสต์ว่ามี2 รายหรือตอนนี้นะครับข่าวสารมันพุ่งเข้ามานะไอคนนี้ก็บอก1 รายเดี๋ยวบอกกอไก่เดี๋ยวบอกสอเสือเดี๋ยวบอกสารพัดชื่อย่อโชคดียังไม่มีวอแหวนคือจนผมเนี่ยในฐานะรองหัวหน้าพรรคบอกคุณไม่ต้องกังวลคุณเดินหาเสียงเราเซตมาตรฐานดีกว่าเซตมาตรฐานของเราก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นอีก1 ราย2 รายหรือกี่รายถ้ามีผมยืนยันตรงนี้ครับว่าลาออกจากสมาชิกพรรคนะสิ้นสุดคุณสมบัติการเป็นผู้สมัครนะครับก็เนี่ยคือความรับผิดชอบต่อสาธารณะอย่างได้สัดส่วนซึ่งผมคิดว่ายังไม่มีพรรคไหนที่เป็นแบบนี้นะขนาดโดน DSI โดนปปงนะครับยึดทรัพย์ก็ยังหาเสียงได้มีคำพิพากษาจากศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์ยังเป็นแคนดิเดตนายกได้ปปชชี้มูลในคดีทุจริตคอร์รัปชันหรือปกปิดบัญชีทรัพย์สินก็ยังลงสมัครสสได้อันนั้นคือพรรคอื่นที่ผมเชื่อคุณผู้ชมก็คงตั้งข้อสงสัยได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมขอพรรคประชาชนนิดเดียวอาจารย์วันวิชิตที่อาจารย์วันวิชิตที่บอกว่าทั้ง10 คนเนี่ยมาจากพรรคเดียวกันมีคนกระซิบมาบอกอาจารย์มาจากพรรคเดียวกันไม่ใช่3-4 พรรคต้องถามว่าอาจารย์วันวิชิตพูดในฐานะนักวิชาการหรือพูดในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัฐบาลอนุทินเดี๋ยวมีโอกาสผมจะถามอาจารย์วันวิชิตให้นะครับแต่ที่สำคัญหรือว่าพรรคประชาชนจะเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์ว่าหรือเปล่าคุณไม่มีคนที่เชี่ยวชาญพอที่จะปราบเทาแต่คุณชูนโยบายปราบเทาหรือเปล่าพูดตรงๆอาจจะไม่มีคนที่มีประสบการณ์ในการปราบเทาจริงๆผมพูดไม่เท่าไหร่ฟังพี่ชูวิทย์ครับแล้วเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านจิรายุช่วยวิเคราะห์กันด้วยนะฮะฟังครับเขาพูดเรื่องเทาก็มาถึงเรื่องว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีนโยบายต่างๆในการปราบคอร์รัปชันปราบเทาแต่ผมมองไปทั้งพรรคมันไม่มีใครที่รู้เรื่องเทาสักคนแล้วถ้าตำรวจอย่างโจ๊กซึ่งเป็นรองผบ.ตร.ถึงแม้ว่าคุณตัดเรื่องคดีออกก่อนนะเขาต้องมีประสบการณ์ถูกไหมเขาต้องมีความรู้เขาต้องมีหลายๆอย่างที่เขารู้เรื่องพอที่จะเอาไปให้ข้อมูลกับพรรคส้มได้ความหมายที่กำลังจะสื่อเหมือนกับคุณไม่มีคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานคุณจะปราบเทาแล้วคุณไม่มีคนที่รู้เรื่องเทาอย่างเขาก็เลยโยงที่ท่านบิ๊กโจ๊กมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเทาจริงๆผมขอบคุณพี่ชูวิทย์นะทำไมฮะคือการที่บอกว่านี่พี่ชูวิทย์ยืนยันเลยนะว่าพรรคเราไม่มีใครเทานะไม่ได้บอกไม่มีใครเทาไม่มีคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการปราบเทาไม่มีใครต่างกันนะฮะไม่มีใครมีประสบการณ์ในเรื่องเทาๆคนละประเด็นใช่ไหมคนเดียวแต่ประเด็นนะเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคนละประเด็นนะอย่างนี้ผมคิดว่าการที่จะล้างน้ำเสียมันต้องใช้น้ำสะอาดครับการแก้ปัญหาเรื่องทุนสีเทาทุนทุจริตเราไม่เคยเชื่อครับว่าเราจะต้องใช้โจรมาปราบโจรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้โจรปราบโจรหมายความว่าไอ้โจร2 คนนี่มันแตกกันโจรคนที่1มาปราบโจรที่2มันก็ฮุบผลประโยชน์เอาไว้เป็นของมันกันหมดดังนั้นผมคิดว่าวิธีการปราบทุจริตของเราคือการใช้การเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสการลงโทษอย่างเด็ดขาดนะฮะและการที่ไม่เอาตัวผู้บริหารไปพัวพันกับระบบตั๋วระบบซวยเราลองคิดดูนะเราถึงบอกนะฮะในการแถลงนโยบายเราอย่างตั๋วตำรวจถ้านายกยังมีตั๋ว
คุณแก้เรื่องตั๋วตำรวจไม่ได้นะครับเหมือนกันครับในกรณีนี้ก็เหมือนกัน ผมคิดว่าเราไม่สามารถเอาโจรมาจับโจรได้ที่เราบอกเฮ้ยคุณเอาโจรมาจับโจรสิไม่ครับเมื่อไหร่โจรหนึ่งฆ่าโจรสองโจรหนึ่งมันยึดสมบัติของโจรสองไปเป็นของมันหมด แล้วสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนกันนะครับที่บอกว่านักการเมืองเดิมๆสมัยก่อนเนี้ยข้าราชการน้ำดีเอาข้อมูลมาให้ คิดว่าจะเอามาจัดการผ่านกระบวนการสภาปรากฏว่าเอาข้อมูลนั้นไปตบทรัพย์จากอีกฝ่ายหนึ่งบอกถ้าไม่ให้แฉก็ให้เอาเงินมามันก็เลยข้าราชการก็เลยไม่เคยไว้วางใจนักการเมืองครับแต่สำหรับผมบอกได้เลยว่าคนที่ทำงานกับผมหรือคุณรังสิมันต์โรมเราไม่เคยไปเรียกรับผลประโยชน์จากข้อมูลนั้นแต่เรากลั่นกรองนะเรา cross check ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เรามีเพื่อนที่เป็นข้าราชการน้ำดีเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆประสบการณ์เยอะ จริงๆแล้ว ครับเนี่ยประเด็นนี้แหละอย่างที่คุณชูวิทย์พูดด้วย แปลกใจนะปกติท่านจะไม่ค่อยพูดแบบนี้ ทำไม ปกติก็คือเป็นเรื่องบ้านท่านอ่ะตอนนี้ท่านก็บอกว่าบ้านฉันไม่ดีแล้วแหละแต่ไอ้บ้านรอบๆมันก็ไม่ดีเหมือนฉันไงก็ไปบอกว่าคนนั้นคนนี้ซึ่งจริงๆแล้วท่านก็ควรจะแก้ปัญหาของท่านแต่อย่าลืมนะที่ท่านบอกมีส้มไม่มีเทาเนี่ยมันเหมือนพระที่มี228ข้อมันมากกว่าพระปกติ227ข้อสังคมก็เลยตั้งคำถามไงพอตั้งคำถามปุ๊บพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งก่อนผู้สมัครและผู้สมัครท่านก็บอกว่าเอ้ยมาเกิดขึ้นหลังการลงสมัครแล้วมากลั่นแกล้งกันหรือเปล่าจริงๆถ้าเกิดท่านอยู่ประธานทหารมาเนี่ยนะครับผมอยู่ประธานศาลอัยการกรรมาธิการมาเนี่ยคือผมจะรู้เลยว่ากว่าศาลจะออกหมายจับเนี่ยมันมีขั้นตอนไอ้อย่างเงี้ยหมายความว่าท่านกำลังพูดว่าศาลออกหมายจับมาเนี่ยเฮ้ยมันแปลกแล้วต้องมาออกหมายจับข้างหลังถูกไหมฮะเพราะทั้งที่ยุบสภาวันที่ 12 ธันวาคมลงสมัครเลือกตั้งวันที่ 27เนี่ยหยุดปีใหม่ไม่รู้กี่วันมาจับอีกที 14อันนี้ผมไม่อยากให้ท่านวิโรจน์เนี่ยไปพูดเรื่องแบบนี้เพราะว่าคดีพวกลักวิ่งชิงปล้นฆ่ายาเสพติดล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเอานะมันก็รู้ว่าพรรคไหนเป็นยังไงกันแต่เมื่อมันมีปัญหาแบบนี้คุณชูวิทย์จะพูดแบบนั้นแบบนี้ก็สุดท้ายแล้วแต่พรรคประชาชนต้องอธิบายได้ว่าไอ้ที่บอกไม่มีประสบการณ์กับคนที่เทาเนี่ยก็คนละประเด็นละคุณชูวิทย์บอกว่าประสบการณ์ไม่ได้หมายความกูต้องขอโทษนะครับผมต้องติดคุกมาผมต้องฆ่าข่มขืนมาผมถึงจะมาลงสมัครได้มันคนละประเด็นกันคุณชูวิทย์ก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยพรรคส้มคุณบอกมาสิว่าคุณจะแก้ไขปัญหาสีเทาได้ยังไงเช่นคุณตัดน้ำตัดไฟแบบพรรคเพื่อไทยไหมฝั่งตะวันออกโทษครับฝั่งตะวันตกแถวมาบ้าไหมฝั่งตะวันออกแถวลาวกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยและกระบวนการฟอกเงินต้องทำยังไงต้องตรวจสอบยังไงใช้ AI เข้าไปจับไหมเนี่ยผมอยากฟังคุณวิโรจน์มากและเพื่อความเป็นธรรมกับพรรคประชาชนนะเดี๋ยวจะหาว่าผมมาโจมตีพรรคประชาชนเดียวแต่สิ่งที่คุณวิโรจน์พูดมันก็น่าคิดเหมือนกันผมถามท่านจิรายุนะคุณวิโรจน์บอกว่าเราตรวจสอบทุกอย่างที่เป็นทางการเรียบร้อยแล้วเราไม่เจออะไรเลยถูกต้องไหมฮะแล้วเราก็สอบถามแล้วเราก็มาถามเราให้คุณเกี่ยวข้องเปล่าเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องเอานี่เอาพรรคผมผมขอถามนี้นะพรรคเพื่อไทยมีผู้สมัครที่ปปชชี้มูลว่าปกปิดบัญชีทรัพย์สินลงรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่มีผู้สมัครที่ปปชชี้มูลลงรับสมัครเลือกตั้งอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมเลยบอกว่าผมผิดหวังแล้วก็รู้สึกว่าพี่วิโรจน์ของผมเนี่ยปกติเขาจะไม่ค่อยเอานิ้วชี้ไปหาคนอื่นแบบนี้ไงแล้ว4 นิ้วมันเข้าตัวเองไงวันนี้ผมเลยอยากรู้ว่าไอ้มีเทาไม่มีเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วงั้นแก้ไขไปงั้นผมถามท่านเดี๋ยวผมจะได้จบคำถามของผมมันค้างคาใจความหมายคือว่าเนี่ยขนาดที่ยังไม่รู้เลยอ่ะตรงนี้พี่โรจน์ล่ะทางพรรคอธิบายผมถามมาหลายท่านแล้วนะเขาบอกว่าเฮ้ยเราตรวจสอบตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายทุกอย่างแล้วมันไม่เจอหรอครับพอไม่เจอเสร็จปุ๊บแล้วพอมาเจออย่างเงี้ยแบบฟอร์มอยู่แล้วแล้วแบบนี้มันจะทำไงมันมีแต่ไงครับแต่อะไรฮะเวลาไอ้นี่จะลงสมัครคนในพรรคมันก็บอกกันอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยขอโทษนะครับวันที่27ที่ผ่านมาเปลี่ยนคนไปเกือบ10 คนนะเพราะว่าผมไม่บอกไงบางทีเขาอาจจะคุณสมบัติโน่นนี่นั่นซึ่งคือมีคนมาให้ข้อมูลถูกเราก็ตัดไฟเสียแต่ต้นลมแต่ไม่ใช่พอบอกว่ามาจับแล้วเฮ้ยมาจับผมตอนหลังเลือกตั้งแล้วมาอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้คุณดูถูกศาลนะศาลเป็นคนออกหมายจับนะถูกไหมฮะกระบวนการออกหมายจับในเรื่องใหญ่สมัยก่อนตำรวจออกหมายจับค้นบ้านได้24 ชั่วโมงหลังๆนี่ตำรวจจะไปจับสุ่ม4สุ่ม7ไม่ได้มันต้องออกหมายจับเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดเรื่องนี้ท่านบอกไปเลยท่านจะแก้ปัญหาเรื่องเทาเนี่ยยังไงผมว่านี่เป็นประเด็นใหญ่นะคุณวิโรจน์ครับเพราะว่าเทานี่คืออยู่กลางหัวใจของประชาชนหลายต่อหลายคน228 ข้อไงเพราะประเทศไทยตอนนี้คุณก็รู้คุณก็มารายการผมหลายรอบถูกต้องไหมครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราพังเราล้าหลังส่วนสำคัญก็คือเรื่องของพวกเทาๆนะผมพูดตรงๆนะครับผมคิดว่าในเรื่องของประสบการณ์เลยก็แล้วแต่เนี่ยผมตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าการจัดการกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือธุรกิจสีเทาหรือว่าการฟอกเงินเนี่ยผมถามว่ามันมีมานานแล้วใช่ไหมในเรื่องการฟอกเงินจากทางฝั่งกัมพูชาแก๊ง call center มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะสมัยก่อนมันจะหลอกคนไปกดเงินที่ตู้ ATM ถูกไหมแล้วก็เพิ่มเข้ามาถูกไหมคำถามว่าอย่างตู้หาวนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมตั้งคำถามว่าขบวนการฟอกเงินเนี่ยหรือแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยถูกอภิปรายเนี่ยโดยสสคนไหนก็คือรังสิมันต์โรมกับวิโรจน์ถูกไหมถูกไหมพรรคเพื่อไทยที่เคยได้ร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยมาก่อนล่วงหน้าเนี่ยผมว่าตอบผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะแต่ผมไม่เคยเห็นใครอภิปราย ผมไม่เคยเห็นใครจริงจังกับเรื่องนี้ และในการอภิปรายคำแถลงนโยบายรัฐบาลอนุทินก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์ก็มีแต่พรรคประชาชน คนก็เลยคาดหวังกับพรรคป แล้ว ระ อย่าง ชาชนไง แล้วอย่างนี้ครับ ถูกไหมฮะนี่คือมันก็ย้อนกลับมาไงเขาคาดหวังกับคุณแล้วกลายเป็นว่าอ้าวแล้วบ้านของคุณเองคุณยังไม่รู้ได้ยังไง คืออย่างนี้เราพยายามเข้าถึง โอเค ข้อมูลที่ทางการเนี่ยให้เราเข้าได้ที่เมื่อกี้บอกว่ากรอกแบบฟอร์มเราไม่ใช่อย่างนั้นนะที่พี่จิรุบอกว่ากรอกแบบฟอร์มว่าเป็นไม่ใช่นะเราให้เขาไปเอาประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะซึ่งเขาต้องไปเอาเองนะมอบอำนาจไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่บอกว่าศาลจะออกหมายจับ โอเค ผมยืนยันว่าหมายจับทั้งหมดออกมาภายหลัง ซึ่งถ้าเกิดปรากฏว่าใครมีหมายจับไว้ก่อนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราสกรีนออกอยู่แล้ว ใครมีคำพิพากษาต้องคดีอาญาไว้ก่อนแล้ว เราเอาออกไปแล้วครับนะไอเนี่ยคือกระบวนการเราหรือเครดิตบิวโรไม่น่าไว้วางใจเราเอาออกไปแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าผมยอมรับตรงๆว่าการเป็นพรรคมวลชนที่ไม่มีระบบเจ้าของบุ้งที่เลือกคนมาลงเนี่ยเราเปิดรับทุกคนมันก็มีจุดอ่อนเช่นนี้ โอเค สุดท้ายจริง สุดท้ายแล้วฮะสุดท้ายฮะเดี๋ยว ความรับผิดชอบขององค์กรที่มีธรรมาภิบาลเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ครับถ้ามันมีข้อบกพร่องเกิดขึ้น ทั้งที่เรามีกระบวนการกรตามสมควรแล้วเนี่ยสิ่งถ้ามันยังเกิดขึ้นอีก เราก็เลยมีความชัดเจนครับว่า ถ้าเกิดก็อย่างกรณีคุณรัชพงศ์ก็ดี หรือกรณีก่อนหน้าก็ดีคือ ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค โอเค แล้วก็ยุติบทบาทของการเป็นผู้สมัคร ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจะเจออีก1 เคส 2 เคส 3 เคส ก็จะใช้มาตรการที่เป็นมาตรฐานนี้ทั้ง ชัด สิ้น เจนคุณผู้ชมครับขนาดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณธีระขนาดส้มเจอแรงเรื่องของมีส้มไม่มีเทาผลกระทบหนักขนาดนี้นะครับแต่โพลของเขายังขึ้นมาในอันดับ1นะฮะโดยเฉพาะในที่พื้นที่เชียงใหม่เพื่อไทยตามนะฮะอันนี้จะเข้าประเด็นแล้วคุณจิรายุเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับเพื่อไทยจะปรับเกมยังไง โดยเฉพาะในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ถือว่าเป็นบ้านของท่านทักษิณนะแล้วมาอันดับ2ตามพรรคประชาชนได้อย่างไรจะพลิกเกมอย่างไรช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง2ท่านสักครู่เดียวครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ผมมองแล้วว่าพรรคส้มนั่นน่ะ
คุณตั้งใจทำงานจริง แต่คุณยังไม่มีประสบการณ์ การที่คุณเรียกร้องหาโอกาสก็จะเป็นโอกาสที่ให้คุณไปทำงานไปฝึกงาน มันไม่ได้ มันไม่ได้ เวลาคุณไปดีเบตก็รู้อยู่แล้วคุณเป็นดีเบตแบบเด็กๆคุณไปเจอคนแก่ๆเก๋าเกมหน่อยคุณก็ไปไม่เป็นละอันนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานไม่ได้ แต่ต้องใช้เวลาในการฝึกปลือพวกคุณ ถามผมกลับไปว่าผมชมได้ไหมทำไมผมชมไม่ได้ ถ้าผมชมผมก็ต้องชมอย่างคุณสุปจีเพราะหันไปดูคุณไหมสู้คุณสุปจีไม่ได้ ถามโรมยังเด็กโรมไปคุยกับคุณศรีศักดิ์มันคุยไม่ได้มันคนละเบอร์ โอ้ยคุณผู้ชมฮะกลับมาถกไม่เถียงในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กับคุณวิโรจน์นะฮะอยู่กับคุณจิรายุนะครับนิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะไปที่คุณจิรายุคุณชูวิทย์ก็พูดแบบเนี้ยว่าเราประสบการณ์ไม่พอเจอคนที่เก่าประสบการณ์หน่อยไปไม่เป็นเอาแล้วบ้านเมืองที่มันเป็นทุกวันนี้มันมาจากคนที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นไม่ใช่เหรอผมตั้งคำถามแค่นี้ฮะแล้วผมกับพี่ชูวิทย์ก็บ้านเมืองที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ ครับ มันดีอยู่แล้วไหมฮะที่มันวิวัฒนาการมันจนถึงทุกวันนี้มันดีอยู่ไหมคนไทยอยู่ดีกินดีขึ้นไหมระบบระเบียบต่างๆเราคิดว่าเราแข่งขันกับประเทศอื่นๆในโลกใบนี้ได้ไหมฮะก็มันมาจากคนที่มีประสบการณ์อย่างนั้นต้องถามว่าคนที่มีประสบการณ์ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณค่ามีครับแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องไม่ผสมผสานอย่างตัวผู้บริหารที่เราเปิดมาเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์นะเราพยายามผสมผสานระหว่างคนที่มีวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าและเอาคนที่เป็นมืออาชีพที่มีความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆและผมว่าเราเป็นพรรคน่าจะเป็นพรรคเดียวที่เราเปิดมาเลยว่าทีมบริหารของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บมีแต่คนที่ไม่มีประสบการณ์อันเนี้ยผมน้อมรับเลยแต่ตอนนี้ทีมบริหารของเราที่เปิดมาแล้วชัดเจนมากนะครับผมว่าคงไม่มีใครกล้าบอกมั้งว่าคุณเพียงพนไม่มีประสบการณ์คงไม่มีใครกล้าบอกมั้งครับว่าอาจารย์มุ่นดินไร้ประสบการณ์คงไม่มีใครกล้าบอกมั้งครับว่าอีกหลายๆท่านที่เปิดตัวมาหรือนายแพทย์บวรสมไม่มีประสบการณ์ผมว่าเราเป็นการผสมผสานระหว่างคนที่มีความกล้าหาญที่จะผลักดันประเทศไปข้างหน้ากับคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเป็นมืออาชีพในการทำงานร่วมกันทีมงานน้องโบจดไว้ด้วยคำถามนี้เพราะต้องถามคุณชูวิทย์ถ้าคุณชูวิทย์ให้เกียรติรายการผมนะครับเดี๋ยวได้ถามเลย ประโยคนี้นะฮะว่านี่ไงคนที่มีประสบการณ์แต่ทำไมประเทศยังอยู่อย่างนี้นะครับนี่คือคำถามจาก คุณวิโรจน์ถามคุณชูวิทย์แต่คุณจิรายุนิดนึงพูดถึงประวัติเพราะเห็นคุณบอกว่าอยากจะพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบประวัติของผู้สมัครสสพูดถึงเหมือนว่าพรรคประชาชนเนี่ยดีกว่าทุกพรรคอีกแล้วยังไงฮะก็คือบอกว่าผู้สมัครเนี่ยไปตรวจประวัติของตนเองแล้วก็มาบอกพรรคเพื่อไทยนี่ทำสองแบบนะครับยังไงให้ตรวจประวัติของตัวเองอย่างผมจะลงสมัครเนี่ยผมก็ต้องตรวจอยู่แล้วผมเป็นคนดีหรือไม่ลักวิ่งชิงปล้นฆ่ายาเสพติดละเมิดมาไหมพรรคก็รวบรวมอีกให้มากรอกแล้วก็ส่งไปตรวจเช่นตรวจปปชตรวจปปงกรตกรรมการหลักทรัพย์คือไปตรวจดับเบิลเช็คนะครับเพราะนั้นไม่มีใครดีกว่าใครเรื่องพวกนี้ถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามพูดเอาแค่ว่าเข้ามาสมัครแล้วถ้ามันเป็นคนไม่ดีก็ดำเนินการแล้วก็ยอมรับแล้วก็แก้ไขหลังๆเนี่ยผมเห็นท่านก็จะพูดแต่คนอื่นเขาไม่ดีฉันก็เลยไม่ดีด้วยคนอื่นไม่ดีกว่าฉันจบอันนี้จะตอบโต้อะไรไหมฮะหรือว่าก็ฉะนั้นเนี่ยยืนยันใช่ไหมครับว่าพรรคเพื่อไทยสามารถส่งประวัติของผู้สมัครแล้วปปงปปชเขายอมรับรองให้ด้วยอันนี้เป็นดิจิทัลฟุตพริ้นท์เลยนะเพราะเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการตรวจที่เข้มข้นกว่านั้นละเพราะทางที่ดีที่สุดของเราที่เราคือให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ตรวจแล้วเอาเอกสารนั้นนะทางราชการมายืนยันแต่ผมได้ความรู้ใหม่จากพี่จิรายุเดี๋ยวผมจะต้องเช็คว่าปปงเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามทางท่านเทพประสุว่าสามารถที่จะออกหนังสือรับรองให้กับผู้สมัครได้เหรอฮะปปชด้วยเหรอฮะอันนี้ผมได้ความรู้ใหม่ไม่ใช่ครับเนี่ยเห็นไหมเวลาพูดเนี่ยผมบอกว่าวิโรจน์เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากไม่ใช่ผมไม่ได้เปลี่ยนผมเมื่อกี้ว่าเอาคำพูดของพี่ยุนี่แหละตกลงคือปปงเอางี้พี่ยุสั้นๆเลยปปงเขายอมออกเอกสารทางราชการให้กับพรรคเพื่อไทยจริงไหมปปชและปปงแค่นี้นะตอบได้ยังไงโอเคอันนี้คืออันนี้จะไม่ตอบเขาสงสัยไงคือผมก็อธิบายว่าเวลาผมจะลงสสเนี่ยเขาจะให้กรอกเอกสารแนบสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ส่งไปยังหน่วยงานต่างๆว่าไปตรวจว่ามีประวัติอาชญากรรมโน่นนี่นั่นหรือไม่กับอันที่2คืออย่างที่เขาทำก็คือให้ผมเนี่ยไปตรวจเองซึ่งผมไปตรวจที่ไหนล่ะผมก็ต้องไปโรงพักบ้างนู่นนั่นเข้าระบบเลขบัตรประชาชนบ้างผมบอกไม่มีใครดีกว่าใครพูดนโยบายดีกว่าคือฟังมาเดี๋ยวคุณวิโรจน์ชี้หน้าคนอื่นหมดเลยอ่ะเขาแค่ตั้งคำถามเปล่าเมื่อกี้พี่ยุก็ยังไม่ตอบคำถามตรงว่าปปงกับปปชเขายอมออกเอกสารใช่ไหมได้ไหมผมต้องไปถามพรรคนะครับ
เป็นหน้าที่ของพรรค แสดงว่าเมื่อกี้ก็ยังต้องถามพ คือ รรค ใหญ่ไหม นะ พยายามจะบอกว่า อ้าว คนอื่นมันไม่ดี คืออย่างนี้ไม่ใช่ ถ้าพี่ยุไม่พูดผมก็ไม่ถาม เพราะผมก็พยายามจะทำอย่างนั้นไง เอาอย่างนี้เดี๋ยวหาจุดตรงกลางเดี๋ยวถกไม่เถียงลองถามดูนะว่าทำได้หรือเปล่าจากปปชนะครับอ่ะโอเคไปประเด็นนี้ต่อเลยนะครับเรื่องของพรรคเพื่อไทยณตอนนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ของเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านเกิดของคุณทักษิณท่านทักษิณนะฮะถูกต้องไหมฮะแต่ตอนเนี้ยถ้าดูโพลล่าสุดใช่ไหมอาทีมมาเราโพลขึ้นมาดูนิดนึงนะครับอันเนี้ยจะถามถึงกลยุทธ์หรือนโยบายของพรรคเพื่อไทย อันนี้โพลของนิด้าโพลเลือกตั้ง 69 ของคนเชียงใหม่ บุคคลที่คนเชียงใหม่จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้อันนี้คือเราเก็บนิด้าเก็บข้อมูลตั้งแต่วันไหนฮะทีมงานนิดนึงมันไม่มีรายละเอียดนะครับจริงเดี๋ยวก่อนนะผมมีข้อมูล9 ถึง 14 มกราคมที่ผ่านมาครับปรากฏว่าคุณเท้งขึ้นมาเป็นอันดับ 1 31%นะฮะอาจารย์เชนอยู่ที่ 19% 19.4% นะฮะห่างกันประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยคราวนี้พรรคเพื่อไทยพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทยจะจับยังไงคุณจิรยุจะปรับยังไงผมเคยเป็นอาจารย์สอนวิจัย คือผมไม่รู้ว่ากลุ่มตัวอย่างเป็นใครวิธีปฏิบัติวิธีสอบถามทำยังไงถามในโซเชียลมีเดียมาหรือเดินเข้าไปถามคุณพ่อคุณแม่กลุ่มอายุเท่าไหร่ไม่เป็นไรช่างงานจบแต่วิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะโพเท่าไหร่ยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าหัวใจของคนบางคนที่เขาอยากจะตอบเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากตอบกับโพก็ได้บางทีใจคิดอีกอย่างตอบอีกอย่างก็เยอะเราก็ทำผลการสำรวจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์เชนหรือว่าคนเชียงใหม่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เราทำงานอย่างเต็มที่และเอานโยบายที่คนเชียงใหม่ได้รับเนี่ยเป็นประโยชน์ที่สุดเพราะฉะนั้นโพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าโพทั้งหลายแหล่ก็ต้องดูว่ากระบวนการวิธีวิจัยของท่านเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนแต่จะเป็นแบบไหนยังไงก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยทำงานอย่างเต็มที่ในจังหวัดเชียงใหม่คนเชียงใหม่อย่างอาจารย์เชนคนเชียงใหม่หรือคนกรุงเทพเขตคลองสามวาอย่างผมไม่สามารถที่จะทิ้งพื้นที่ทำอย่างเต็มที่เพื่อบ้านเกิดเช่นเดียวกันครับปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อที่จะแซงพรรคประชาชนขึ้นมาได้คือผมว่ากลยุทธ์ทุกวันนี้เราอธิบายได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างและเราจะทำอะไรบ้างผลสำเร็จของเราคืออะไรบ้างคือไม่ต้องมาพูดคำว่าโอกาสเราไม่ต้องมาพูดเฮ้ยฉันจะทำแล้วมันมีผลอย่างนี้เรามี1 ถึง 10เราเดินมาถึง6แล้วเราก็แค่เดิน7 8 9 10ไปได้เราไม่ต้องเริ่มมานับ1ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำของพรรคเพื่อไทยในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเขตเมืองใดๆก็แล้วแต่แม้แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนจะถึงเวลาเปลี่ยนเพราะว่าที่ผ่านมาท่านเลือกไปแล้วบางคนก็ไม่เคยอยู่พื้นที่เลยบางคนก็จะลงเลือกตั้งก็เพิ่งมาบางคนก็ย้ายพรรคกันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยในจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับจะมีความมั่นอกมั่นใจในผลงานที่ทำมาในอดีตและจะต้องทำต่อไปในอนาคตครับคุณจิรยุบอกว่าเดิน1 ถึง 1 2 3 4 5 6แล้วคราวนี้แค่เดินต่อ7 8 9 10ให้มันถึงถูกต้องไหมฮะและ1 ถึง 6นี่คือเดินมาประสบความสำเร็จแล้วเหรอครับคืออย่างนี้ครับผมโตมาทั้งชีวิตเนี่ยผมก็ได้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าเกิด100เรื่องผมประสบความสำเร็จ70เรื่องผมผิดพลาดหรือผมต้องปรับปรุงแก้ไขอีก30เรื่องผมถือว่าผมเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วนะเป็นคนดีในสังคมพอประมาณนะไม่ได้ชั่วไม่ได้เลวร้ายเพราะฉะนั้นใครจะไปบอกโอ้โหฉันเทวดาเพื่อไทยทำนโยบายเจ๋งเป้งสุดค่อยได้ทุกเรื่องประสบความสำเร็จทุกเรื่องทุกพรรคการเมืองของโลกใบนี้เนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั่วโลกพรรคดังๆระดับโลกที่ว่าเจ๋งคิดนโยบายมา100ข้อทำได้65ข้อประชาชนตบมือเลือกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นผมไม่เคยบอกว่า1 ถึง 6จะดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดพลาดเราเติมเราแก้ไขเราปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมแล้วเดินต่อไปข้างหน้านำพาพี่น้องประชาชนก้าวไปข้างหน้าเมื่อปี66กรุงเทพมหานครเหลือคนเดียวเนี่ยใช่ไงฮะไปทางพรรคก้าวไกลนะตอนนั้นก้าวไกลหมดถูกต้องไหมครั้งนี้กรุงเทพพรรคเพื่อไทยจะปรับกลยุทธ์ยังไงตอนนี้ประชาธิปัตย์กลับเข้ามาในสมการด้วยนะฮะสำหรับพื้นที่กรุงเทพคือสั้นๆตรงนี้แหละเอายังไงกรุงเทพโมเดลบ้านผมแล้วกันนะครับบ้านผมเขตคลองสามวาตรงรามอินทราเขต16คลองสามวาเนี่ยนะครับตรงถนนรามอินทราเนี่ยคือสมัยก่อนผมเนี่ยโตมาจากท้องถิ่นเป็นนักข่าวมาเป็นสื่อมวลชนมาผมก็ทำงานจิตอาสาในพื้นที่มาโดยตลอดผมเป็นประธานสภาวัฒนธรรมเขตคลองสามวาโน่นนี่นั่นเลือกตั้ง62เป็นปีที่ยากที่สุดท่านวิโรจน์เข้ามาพร้อมผมโดนทั้งคสชโดนโน่นนี่นั่นวุ่นวายไปหมดผมอยู่ในสภาคนเรียกผมดาวสภาผมอภิปรายลุงตู่พอมาปี66ผมแพ้ให้กับส้มเชื่อไหมครับผมไม่เสียดายแต่ผมเสียใจที่ช่องว่างระหว่างปี66จนถึง69เนี่ยคลองสามวาไม่ได้รับการพัฒนาพอเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคนที่เลือกในอดีตผมไม่ว่ากันนะครับแต่อาจจะเลือกพรรคใดก็แล้วแต่วันนี้มันต้องเอาผู้แทนที่เขาทำงานในพื้นที่จริงเอาคนที่ทำงานจริงไม่ใช่แค่อยู่แต่ในโซเชียลมีเดียอย่างเดียวมันต้องเห็นด้วยทำงานอย่างเห็นด้วยกำลังจะบอกว่าตั้งแต่66ถึง69นี่คือเฮ้ยอาจจะไม่ค่อยเห็นคนทำงานจริงลงพื้นที่จริง
ไม่ทราบแต่ว่าโอเคท่านสะท้อนมาอย่างนี้ดีฮะดีคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมตอนนี้สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปออนไลน์กันต่อเลยนะครับใน YouTube คือ Terror Digital Facebook คือถกไม่เถียงไปต่อกันในออนไลน์เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะคุณผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมถามคุณเจี๊ยบอมรัตน์ช่วยประมิตรกุลเมื่อวันก่อนที่มาในรายการนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนวันนี้ถามท่านเลยฮะท่านวิโรจน์เลยนะครับมันเป็นคลิปของคุณปอนขณะที่ขึ้นรถที่ทางตำรวจจะควบคุมตัวไปที่ศาลปรากฏว่าเอื้อมมือมาปิดประตูเกิดข้อสงสัยมากๆแล้วว่าตกลงใส่กุญแจมือหรือไม่ใส่กุญแจมือแล้วถ้าไม่ใส่กุญแจมือแล้วทำไมเอาเสื้อมาคลุมแล้วก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะทักมาด่าไม่ใช่ด่าหรอกทักมาหาผมในแชทบอกไปถามตำรวจสิจะมาถามพี่เจี๊ยบทำไมพี่เจี๊ยบจะไปรู้ได้ยังไงเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับถ้าตำรวจไม่ใส่กุญแจมือด้วยความตั้งใจและคุณปอนรู้ว่าเขาไม่ใส่กุญแจมือแล้วทำไมถึงร่วมขบวนการกับตำรวจที่ไม่ใส่กุญแจมืออันเนี้ยช่วงหน้ามาตอบในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ เวลาที่ธนาธรไปพูดกับทักษิณไปคุยกับทักษิณธนาธรก็ไปคนเดียวเวลาธนาธรไปพูดกับอนุทินเรื่อง MOA ธนาธรก็ไปคนเดียวโลไม่รู้เรื่องหรอกครับวิโรจน์ก็ไม่รู้เรื่องการจัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์ต่างๆเนี่ยวิโรจน์ก็ไม่รู้เรื่องโลมก็ไม่มีสิทธิ์การนำมาเทคโนแครตต่างๆขึ้นมาอยู่ในระดับหน้าต่างๆเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้นไอ้ทำไมไป28เรื่องพวกนี้ถ้าผมเอามาพูดมันก็เหมือนกับว่าผมมาวิจารณ์พรรค นี่ไงคุณผู้ชม
เป็นบางช่วงบางตอนของการแถลงพูดกับสื่อมวลชนแหละของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะเมื่อประมาณสักบ่าย2กว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมยังรับชมอยู่นะฮะถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ใน YouTube เทโรดิจิทัลใน Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับ2ท่านแน่นอนครับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับท่านเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะรวมถึงท่านจิรายุห่วงทรัพย์ท่านเป็นผู้สมัครสสกทมเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทยนั่งอยู่ตรงนี้กันนะฮะคุณผู้ชมสนทนากันต่ออยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันนิดนึงนะครับเราตั้งคำถามโหวตเราถามท่านว่าคุณเชื่อสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดหรือไม่เชื่อไม่เชื่อไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยอยากจะฟังคุณผู้ชมนะฮะว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่กับสิ่งที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ออกมาให้ข้อมูลนะฮะหลังๆนะทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของพรรคของประชาชนนะครับคุณผู้ชมอยากจะฟังคุณผู้ชมมาคิดเห็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าพวกเราคุยอะไรกันหลังใหม่น่าจะสำคัญมากกว่าที่ออกอากาศเสียอีกนะคะ คือจริงๆเราก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันเราก็นึกออกไหมครับต่างคนต่างมีหน้าที่นะฮะเราก็เป็นมิตรกันนะครับเพียงแต่แน่นอนถามเราก็ต้องถามอย่างตรงไปตรงมาใช่ไหมฮะพี่จิรายุมีอะไรผมก็ถามตรงไปตรงมาท่านจิรายุเคยมาออกรายการของผมก่อนหน้านี้ด้วยคุณวิโรจน์ก็มาหลายครั้งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราคุยกันได้ครับบนเหตุและผลส่วนคุณผู้ชมจะเชื่อคิดเห็นอย่างไรสิทธิ์ของคุณผู้ชมไม่ได้บังคับนะครับคุณผู้ชมเอาแหละยังมีหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะกลับมาชิงบัลลังก์ได้อย่างไรในครั้งนี้ท่านก็บอกชัดเจนบอกว่าลงพื้นที่ครับเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ปี66จนถึงปี69โดยเฉพาะในเขตของพื้นที่ของท่านท่านไม่ค่อยเห็นคนที่ควรจะต้องลงพื้นที่แล้วก็แสดงตัวอย่างนี้ใช่หรือไม่ผมทวนว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าคือปกติเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยเราไม่ได้เห็นกันอยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าเสียงของประชาชนมากกว่าที่จะสะท้อนนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าสสของพรรคก้าวไกลหรือประชาชนไม่เคยลงพื้นที่เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของประชาชนในพื้นที่ที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาก็จะไปลงคะแนนในวันที่8กุมภาพันธ์แต่ผมในฐานะคนที่นี่ผมเกิดที่นี่เนี่ยผมโตมาเนี่ยผมเห็นความบกพร่องของพื้นที่ว่ามันจะเป็นต้องแก้ไข1 2 3 4 5แม้ไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรมาผมก็ทำอย่างเต็มที่นะครับหลายเรื่องก็พูดทั้งในภาคประชาชนหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่พูดตอนเป็นผู้แทนเมื่อปี66ก็มีโอกาสในการแก้ไขปัญหาจนกระทั่งวันนี้ผมมั่นอกมั่นใจครับว่าการเมืองจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าตามกระแสอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องเอาคนในพื้นที่หรือคนในบ้านเนี่ยคนในบ้านเกิดหรือคนที่เขาทำงานอย่างจริงจังเนี่ยคือคุณไม่ต้องไปเรียกบ้านใหญ่กับบ้านผมเล็กผมก็ไม่ได้บ้านใหญ่ผมก็เป็นผู้สมัครทั่วไปที่ผ่านวิกฤตการณ์ทางด้านการเมืองมีการปฏิวัติรัฐประหารมีเหตุชุมนุมมีคนตาย99ศพผมก็ใบหูเฉียวกับลูกปืนมาหลายครั้งเพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันครับว่าวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ท่านอาจจะเลือกด้วยความมันอยู่ในช่วงโหมกระพือ5วันสุดท้ายแล้วเลือกเนี่ยท่านอาจจะต้องกลับมามองว่าเฮ้ยไอ้จิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยมันอยู่คลองสามวามามันเกิดมาที่นี่เนี่ยมันทำอะไรให้กับบ้านเราบ้างถ้ามันไม่ทำอะไรเลยหรือมันไม่เคยอยู่แถวนี้เลยแล้วมันเหาะเหินเดินอากาศมาท่านไม่ต้องไปเลือกมันเลยอันเนี้ยผมยังยืนยันครับว่ารูปแบบการเลือกตั้งในวันที่8กุมภาพันธ์มันจะเปลี่ยนไปครับพรรคประชาชนจะยึดครองพื้นที่ของกรุงเทพอย่างไรจริงๆก็กรุงเทพนะเพราะนี่ก็คิดว่าก็ให้สสแต่ละท่านผมว่าเป็นยิงประชาผมเห็นด้วยกับพี่ยุนะก็คือว่าวันที่8ก็ให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ตัดสินเนาะเพราะว่าผมว่าสสท่านเดิมนะครับในแต่ละเขตแล้วก็ผู้สมัครเนี่ยนะหลายคนที่แข่งขันกันเนี่ยนะครับก็พยายามทำงานให้กับประชาชนในพื้นที่ส่วนว่าใครทำงานได้ถูกใจใครทำงานแล้วถูกใจน้อยกว่านะครับประชาชนก็เป็นคนตัดสินใจกากบาทผมว่าเรามอบดุลยพินิจเนี่ยเรามอบสิทธินั้นให้กับประชาชนแล้วเราน้อมรับดีกว่าใช่ไหมจะให้ผมมาบอกว่าเราดีกว่าคนอื่นนะคนอื่นดีกว่าเราไปโจมตีกันผมคิดว่าไม่มีประโยชน์เนาะแล้วก็อย่างหนึ่งผู้สมัครในเขตของที่เป็นคู่แข่งของพี่จิรายุก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะจะให้ผมไปพูดแทนเขาก็ไม่ถูกไหมจะให้มาโต้กันไปโต้กันมาผมคิดว่าให้ประชาชนนะก็เป็นผู้ตัดสินใจดีกว่าผมว่าผมไปในเขตของพี่จิรายุนะก็ต้องยอมรับว่าคนที่รักพี่จิรายุก็เยอะใช่ไหมคนที่รักผู้สมัครของเราพิมพ์การรักพรรคเราก็ไม่น้อยดังนั้นเนี่ยมันก็กดตามปกติก็คือการเลือกตั้งแล้วก็เคารพมีน้ำใจนักกีฬาก็ให้ประชาชนตัดสินผมเห็นด้วยกับพี่ยุนะเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาก็พยายามที่จะทำงานให้กับคนกรุงเทพหมดแหละนี่นะครับก็ทีมงานของเราไปพื้นที่เก่าก็คือคุณพิมพ์การนี่ใช่ไหมฮะครับกีรติวิอะไรเนี่ยราปกรณ์ขออภัยกีรติวิราปกรณ์ถูกต้องไหมครับนี่อันนี้คือล่าสุดเลยใช่ไหมฮะครับ
นี่นะครับ นี่ที่จะเลือกตั้งวัน ที่จะเลือกตั้งวันที่ เบอร์ 8นี่นะครับแบบนี้ เบอร์ เพื่อความเป็นธรรม 7 เพื่อความเป็นธรรมนี่เบอร์ 7 ของพี่จิรายุนะครับส่วนคนพิมพ์การวันที่7อันนี้คือภาพจากมติชนขอบคุณมติชนด้วยนะครับทีมงานของผมไปหาภาพมาขอบคุณนะฮะ ขออนุญาตท่านนะครับปึ๊บนี่ให้เห็นนะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมอยู่ที่ประชาชนแหละในพื้นที่ว่าจะอย่างไรต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆเมื่อสักครู่เราเปิดด้วยคลิปคุณชูวิทย์ใช่ไหมครับพูดถึงว่าเรื่องของการไปพบปะไปเจอไปคุยกันระหว่างผู้นำจิตวิญญาณของพรรคส้มกับผู้ใหญ่นะฮะคุณวิโรจน์เองก็ไม่รู้หรอกว่าเขาดีลอะไรกันยังไงนะฮะคุณรวมเองก็ไม่รู้หรอกว่าเขาดีลอะไรกันยังไงจะมีแค่เฉพาะแค่คน2คนที่เขาไปพูดคุยกันมันเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามีการพูดคุยอะไรโดยที่ลูกพรรคหรือว่าคนสมาชิกพรรคจะไม่รู้ว่าเขาไปดีล ผม อะไร ว่าทุกองค์กรนะ การที่จะมีคนแล้วอย่างผมถ้าเกิดวิโรจน์ผมรู้ทุกเรื่องประชุมทุกวงมันก็คงเป็นไปไม่ได้อะ นะครับมันไม่มีทางเราเป็นรองหัวหน้าพรรคจะให้รู้ทุกเรื่อง เขาก็จะมีมอบหมายขอบเขตของงานถูกไหมครับอะไร ถูก ที่ ครับ ไม่ใช่ขอบเขตของงานของเรานะแต่ถ้าเกิดเขาอยากให้เราไปร่วมรับฟังในฐานะ observer เราก็ไป แต่ถ้าเขาคิดว่าไม่ได้อยู่ในขอบเขตงานของเราแล้วเขาก็บริหารจัดการได้บางเรื่องเนี่ยมากคนก็มากความนะกระจายงานนะครับแล้วก็ไปแต่ละคนไปทำงานทำตามหน้าที่ของตัวเองก็ได้ผมก็ยอมรับตรงๆว่าผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกผมไม่ได้อยู่ในวงประชุม และวงประชุมของผมคุณไหมหรือหัวหน้าก็ไม่ได้อยู่ในวงประชุมผมทุกวงเหมือนกันนะคือพรรคเราก็เน้นการกระจายอำนาจแหละนะครับแต่ว่าผมว่าการพูดคุยในเรื่องเหตุบ้านการเมืองนะครับผมว่าใครจะคุยกับใครนะครับมันก็มีมันมีหลายบริบทนะบางครั้งก็คุยในมุมมองของส่วนตัวนะครับนะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของพรรคเนี่ยเข้าไปผูกพันด้วยก็มีนะซึ่งทุกคนก็เป็นประชาชนถูกไหมครับโอเคอย่างนี้นะฮะทุกคนเป็นประชาชนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันถูกต้องไหมครับก็คือเราต้องไปสองมาตรฐานอย่างที่คุณวิโรจน์ก็พูดมาเสมอนะพรรคประชาชนก็พูดมาเสมอแล้วจริงๆก็หลายพรรคแล้วพูดถึงว่าเราต้องไม่มี2มาตรฐานถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้คลิปที่ออกมาผมไม่ได้เป็นการเอาเรื่องเก่ามาขยี้อีกนะฮะเพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะฮะถ้ามองในมิตินี้คุณผู้ชมหลายท่านก็จะคอมเมนต์บอกว่าไอ้ทินมึงก็ไปถามตำรวจสิจะมาถามคุณวิโรจน์ทำไมจะมาถามความคิดเห็นของคุณจิรายุทำไมกับประเด็นนี้ก็คือประเด็นคุณปอนตอนที่ถูกควบคุมตัวไปศาลออกจากโรงพักแล้วขึ้นรถไปซึ่งรถคันนั้นไม่ใช่รถตำรวจก็จริงนะฮะอาจจะเรียกแกร็บหรืออะไรผมไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นการควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและกิริยาท่าทางอากัปกิริยาออกมาจากห้องสอบสวนสืบสวนเนี่ยจะมีการตั้งแต่ข้างในแล้วมันเหมือนมีพันธนาการเอาแจ็คเก็ตมาคลุมแล้วขึ้นรถไปแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็น AI หรือเปล่าในการทำแต่ไม่ใช่นะฮะ ก็น่าจะเป็น อันนี้ ภาพ เขา จ ยื ริง นยันว่าเป็นภาพจริง เป็นภาพจริง น่าจะเป็นภาพจริง น่าจะเป็นภาพจริง เขาเนี่ยผมเลยตั้งคำถามว่าไอ้แบบเนี้ยคุณผู้ชมก็บอกไปถามตำรวจเดนมาถามตรงนี้ทำไมไอ้ตำรวจอ่ะมันมีคำตอบอยู่แค่2อย่างก็คือไม่ได้ใส่ครับไม่จำเป็นต้องใส่ครับใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ คืออย่าง กฎหมายเป็นยังไงคุณวิโรจน์ให้ความ คืออย่างนี้ฮะ คือเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดทำไมผมถึงถามประเด็นนี้ ครับ ผมถามประเด็นนี้เพราะว่านี่คืออดีตเนาะอดีตผู้สมัคร อดีตสสของพรรคประชาชน ที่ยืนหยัดบนความถูกต้อง บนความเท่าเทียมกัน บนทุกอย่างต้องไม่2มาตรฐาน แต่อันเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามัน2มาตรฐานหรือเปล่า นี่คือคำถามเครื่องหมายคำถามโตๆก่อนนะว่า2มาตรฐานหรือเปล่า ถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปโดนไหมเนี่ยเราจะโดนตั้งคำถามไหมว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่กุญแจมือออกมาคุณเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนู่นนี่นั่นให้พี่วิโรจน์เดี๋ยวผมจะขยายต่อเชิญ คือ ค อ รับ ย่างนี้ฮะเอาโดยหลักการก่อนนะเอาว่าประชาชนคนทั่วไปนะเวลาถูกตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวเนี่ยถ้าไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับนะก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีพันธนาการเนาะบางครั้งตำรวจก็ยืนประกบบ้าง จับไหล่บ้าง จับแขนบ้าง แล้วก็พาตัวไป ดังนั้นกรณีเนี้ยจริงๆเนี่ยนะถ้าเกิดคุณรัชพงศ์เนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมนะที่เชื่อได้ว่าจะหลบหนีเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องพันธนาการเลย โอเค แต่ว่าพอมันเป็นข่าวผมเดานะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะแนะนำแหละหรือว่าอาจจะพูดคุยกันว่าอย่างนั้นเอาอะไรมาบังซะหน่อยนะผมจะได้ไม่ถูกด่าหรืออะไรอย่างนี้ผมเดานะ ถ้าตำรวจมีสิทธิ์ใช้ดุลยพินิจในการ จ บอ ริง ก ๆเนี่ย ว่า จริง ๆเคสเนี้ยเดินยืนประกบก็พอแล้ว แล้วตำรวจจะไปกลัวทำไมว่า เออ ไม่ใส่กุญแจมือล่ะ ประชาชนทั่วไปก็ต้องได้สิทธิ์อย่างนี้นะ ผมยืนยันนะ ถูกไง ถ้าผมไม่หลบหนีนะ อ่ะ ใช่ไหม ถูกไหม ก็เดินก็ยืนประกบแล้วก็นั่งในรถด้วยกันไปก็จบ ก็เป็นเรื่องปกติถูกต้องไหม ใช่ ค ครั รับบ ถ้าไม่ใส่กุญแจมือ ก็ ก็ ไม่ได้ เดินออกมาปกติ ต้องทำ ถูกต้องไหม ผมเนี่ยลูกตำรวจ โอ บ้าน เค ที่ผมพักมาเห็นคนถูกจับมาเยอะมาก แล้วก็เคยเป็นนักข่าวอาชญากรรม คือหนึ่งรถเมื่อกี้เนี่ยเป็นรถสายสืบคือรถสายสืบเนี่ยเขาจะปลอมเป็นพวกแก๊ปไบค์บางไลน์แมนบางมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถ อันเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นรถตำรวจ
ที่จะเอาไปไหนก็แล้วแต่เวลาเขาไปดักจับเขาก็ต้องปลอมรถไปเอารถตำรวจติดบ่อไปคนก็หนีหมด อันที่สองเนี่ยสมมติในห้องนั้นเหตุการณ์ ถ้าภาวะปกติเลยนะ ก็คือใส่กุญแจมือ แล้วก็เอาผ้าคลุมเดินขึ้นรถเผอิญน้องเขาก็ดันไปเอื้อมมือคนก็เลยสงสัย ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าตำรวจปกติ ก็คือใส่กุญแจมือแล้วขึ้นรถ กับอันที่สองตำรวจเสนอไม่เป็นไรครับท่านสสครับท่านเป็นสสเดี๋ยวผมคิดว่ามันจะอย่างงี้อย่างนี้เอาผ้ามาคลุมเฉยๆท่านก็เดินไปนะขึ้นรถนะ อันนี้ตำรวจต้องเป็นคนเสนอนะ ผมเชื่อว่าตำรวจเสนอ เอาไปรู้ แล้วเขาสนองทำไม ก็นี่ไงไม่รู้ไง แล้วเขาสนองทำไมเนี่ยคุณผู้ชมถามผมไปถามตำรวจสิผมรู้อยู่แล้วตำรวจคำตอบคืออะไร แล้วผมถามว่าทำไมสสคนนี้หรืออดีตสสคนนี้ทำไมถึงสนองล่ะครับ สามก่อนเดี๋ยวก่อนเอาสามมันมี3 ข้อ3คือผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเสนอ พี่ไม่ต้องหรอกผมเคยเป็นโน่นนี่นั่นในบ้านผมอยู่นั้นพี่ก็เอาหน้าอย่างนี้แล้วกันตำรวจโอเคไม่เป็นไรครับท่านก็ออกไป จริงๆก็ไปเปิดดูกล้องวงจรปิดอะในโรงพักก็เห็นอยู่แล้ว เข้าใจ มันมี3ประเด็นไง เข้าใจ ถ้าวันนี้ถ้าเขาเดินออกมาโดยที่ไม่คุมนะ คุณวิโรจน์เราคุยกัน แค่ไม่ใส่กุญแจมือก็ไม่เป็นไร จบก็ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าอะไรเลย เขาไม่จำเป็นต้องเอาฟอร์มอะไรมารับ เออ ซึ่งอย่างนี้ผมไม่รู้แหละว่าไอ้ข้อตกลงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ผมตอบว่า เออ ประชาชนทั่วไปเนี่ย เออ ถ้าเกิดไม่มีพฤติกรรมหลบหนีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพันธนาการ แต่ว่าตำรวจจะต้องประกบไปนะเพราะตำรวจก็ถ้าเกิดผู้ต้องหาหนีเนี่ยตำรวจก็เดือดร้อนถูกไหมแต่ถ้าไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีอ่ะก็ตำรวจก็อาจจะจับแขนแค่นี้ หรือไม่ก็เดินประกบไปก็ ตอ ได้ นนี้เดินประกบไหม นะเนี่ย นี่เดิน เข้าใจ ประกบ ว่าน่าจะมีตำรวจเนี่ยรอ ไม่แต่ ไว้ หมายถึงเดินประกบหิ้วปีกที่คุณพูดมีไหมอันเนี้ย แต่ว่าก็มีเดินข้างๆนะเห็นไหม เนี่ย ก็เดินตามมานะ อ่า เดี๋ยวก็เดินตามมา อ่า เห็นไหมตำรวจก็เดินตามมา โอเค จริงๆเรียกพี่จ่ากับในดาบ2 คนที่มาถามกันรู้เรื่องแล้ว ก็ผมคำตอบคงไม่ได้หนีกับบอกว่าจริง ๆ ก็เกรง สาม ใจ ประเด็นไง คือคำ ไม่ ถาม 3 ประเด็นอย่าเพิ่งบอกเกรงใจ 1 คือตำรวจจัดให้ กับ 2 ผู้ต้องหาร้องขอ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ถ้าวันนี้ไม่มีแจ็คเก็ตปิดนะ จบเลย คืออย่างนี้ ธรรมดา ความเอาอย่างนี้นะ ผมไม่ได้หมายว่าจะต้องใส่กุญแจมือนะ จริง ๆ เดินมานะ กับตำรวจโดยไม่ใส่กุญแจมือก็ไม่ผิดนะ ไม่เสียหาย ก็ไม่รู้จะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร ผมถึงบอกว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมถามว่าถามไปเพื่ออะไร ถามไปเพื่อว่าอนาคตถ้าคุณ มีป เป็น ระชา หนึ่ ชน งในประชาชน คุณโดนเนี่ย ถ้าคนที่ดูรายการอยู่ตอนเนี้ จะ ย ได้ตอบแบบนี้ได้ เป็นหนึ่งในคนที่ถูกทำอย่างนี้แล้วก็ คุณจะได้ตอบ คุณ ได้ ก็จะบอกดูรายการผมไม่เถียงที่พยายามที่จะขยี้ประเด็นนี้ให้มันชัดเจนว่าตกลงสิทธิ์ของเราคืออะไร วันนั้น ถ้าคดีธรรมดาฉัน วันนั้นคุณ เดิน อาจจะบอกว่า เฉยๆได้ไหม ขอบคุณที่ถาม วันนี้คุณด่าผมไม่เป็นไร มันเหมือนกันนะ เวลาที่คุณ ผมถามเพื่อประชาชนเพราะว่าถ้าสมมติเกิดเราโดนเราทำยังไงล่ะ เช่นประชาชนคนหนึ่ง เราทำอย่า แล้วกันถูกจับมาที่ โรงพักแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้มีความไม่ได้มีท่าทีที่จะหลบหนีนะ แล้วก็รอนายประกันนะหรือว่ารอซื้อประกันนะ ก็ไม่จำเป็นต้องถูกจับไปอยู่ในห้องขังนะครับนะ นี่ไงประชาชนรู้ไหมผมถามจริงๆ แต่ยกเว้นว่าโอ้โห คดี มีอาการกระฟัดกระเฟียดดูแล้วมีท่าทาง อาการ จะหลบหนีเจ้าพนักงานก็ต้องฝากขังไว้ พันธนาการ หรือต้องฝากขังไว้ ก็นี่ไงถ้าผมไม่ถามประชาชนจะรู้ไหมวันไหนคุณโดนถูกต้องไหม ถ้าคุณโดนเองแล้วคุณก็จะเข้าใจ คุณก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย เออ สิทธิ์ของฉันเป็นอย่างนี้เพราะตำรวจก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำงี้งี้แต่ถ้าสมมติคุณดูรายการวันนี้แล้วแชร์กันอ่ะคุณก็จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันไม่ใช่นะ กฎหมายมันไม่ใช่นะ ผมมีสิทธินะ ผมไม่ได้มีพฤติการหลบหนีนะคุณไม่ต้องใส่กุญแจมือผมนะ แต่ผมเห็นนะ พวกดังๆในสังคมไทยก็โดนกุญแจมือทั้งนั้น ก็ ดูคดีไอคอนไหมอะดาราดังๆ ก็ไม่น่าจะหลบหนีหรอกก็โอ้โห เดินเต็ม ก็ เดี่ยว นี่ไง มาเล ผ ย มถึงบอกว่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหนไงครับ แต่อย่างนี้ครับ คือมันก็เขาเรียกว่าเวลาเราให้ดุลยพินิจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมฮะตำรวจเขาก็พิจารณาว่าถ้าคนนี้เนี่ยเกิดหลบหนีไปแล้วเขาตามตัวลำบากตามตัวไม่ได้เขาก็อาจจะต้องขอพันธนาการ แต่ถ้าเกิดคนนี้เขาบอกเขารู้เลยว่าบ้านมันอยู่ไหนมันยังไงนะครับมันมีตัว โอเค มีตนก็อาจจะไม่พันธนาการอันนี้ผมยืนยันว่าเคสเนี้ยจริง ๆ แล้วไม่เห็นจำเป็นจะต้องเอาผ้ามาคลุมมือเลย แล้วก็คนอื่นที่ไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนีก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องพันธนาการเช่นกัน ผมชอบคอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่าประเด็นมันอยู่ที่ผ้าคลุมครับ มันคือการหลอกลวงตบตาประชาชน ซึ่ง เนี่ย ก็ไม่รู้จะทำ คอมเมนต์อย่างเงี้ย คือจริงๆ เดินมาเฉยๆ หิ้วปีกก็ไม่มีใครว่า ใช่ไหมพี่จิรายุถูกไหมฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ตามพี่จิรายุนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่าใครเสนอใครเสนอแล้วไปคุยกันยังไง อันนี้ ตำรวจแนะนำ เราไม่ได้รู้ หรือว่าเขาเป็นคนเสนอตำรวจ แต่ผมว่าความเห็นกับพี่จิรายุตรงกันคือ คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อยผมได้ความรู้จากพี่วิโรจน์ได้ความรู้จากพี่จิรายุนะวันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยผมได้ประโย แต่ ชน์ คนคอมเมนต์ก็ธรรมดาครับ ไม่ เขา ไม่ อาจจะความคิดหลากหลาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถามทำไมวะ เรื่องอื่นตั้งเยอะแยะ ก็วันไหนถ้าคุณหรือ โด คน น เอ ใน ง ครอบครัวคุณหรือเพื่อนคุณแล้วโดนเนี่ยคุณก็ จะได้ สามารถ รู้ ว่ะเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองแค่นี้ผมก็แฮปปี้แล้วครับถ้าวันนั้นมันมาถึง โอเคครับขอบคุณครับพิธีกรทำหน้าแปลกๆ โอเคพูดคุยกันต่อคุณชูวิทย์มีพูดเป็นอะไรอีกนะ มีพูดประเด็นเรื่องไม่ได้รับงาน
ไม่ได้รับงานใครมา หลายคนเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพี่ชูวิทย์ทำไมอัดแต่ส้มรับงานใครมาหรือเปล่าพี่ชูวิทย์ฟังหน่อยครับ เหตุผลที่ผมทำเพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจ ดังนั้นถ้าใครมาบอกว่าผมรับงานมาไอ้เรื่องนี้อย่าคิดเลยว่าผมจะรับงาน เพราะว่าผมมีคดีแล้วผมก็ต่อสู้คดีของผมตามกระบวนการ ผมจะออกมาให้บทเรียนพรรคส้มเป็นพรรคที่ผมเลือกถ้าเกิดผมมีประเด็นสำคัญอย่างที่เขากล่าวหาหรือว่าพยายามที่จะพูดทั้งที่คุณเป็นพรรคการเมืองใหม่คุณก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นผมรักคุณวิโรจน์ผมบอกได้เลยผมรักคุณโรมรักคุณไอรักหลายคนถ้าไม่รักผมไม่ไปเลือกแต่การเลือกต้องมีเหตุผลครับแต่กัญชากับเรื่องของพรรคส้มเนี่ยมันคนละเรื่องกันดังนั้นวิธีการต่อสู้ของผมเนี่ยแตกต่างกันนี่ไม่ได้รับงานเขาจริงๆเขาบอกเขารักส้มนะก่อนหน้านี้เขาแค่ผิดหวังกับคุณอะคืออย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าฟังแถลงผมตอนเช้าผมไม่ได้บอกว่าพี่ชูวิทย์รับงานเลยนะครับคือแล้วผมก็เปิดใจด้วยบอกว่าถ้าพี่ชูวิทย์จะด่าผมด้วยอคติ เพราะผมมองอคติกับปุถุชนเป็นเรื่องธรรมดานะชอบไม่เหมือนกันเกลียดไม่เหมือนกันเป็นเรื่องปกติ ต่อให้พี่ชูวิทย์จะทุบโต๊ะบริพาทคำไม่สุภาพกูเบื่อมึงจังเลยเว้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะใช้คำแรงกว่านี้ผมไม่ว่าเลยนะแต่ผมอะประสบการณ์พี่ชูวิทย์ขนาดนี้เนาะนะแล้วอยู่ดีพี่ชูวิทย์บอกว่าผมเนี่ยไปมีข้อตกลงกับบิ๊กโจ๊กจะให้ตำแหน่งรองนายกแต่พอเจอผู้สื่อข่าวถามว่าหลักฐานคืออะไรบอกว่าโจ๊กเล่าให้ฟังทั้งที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฟังจากบิ๊กโจ๊กนะว่าเล่าให้ฟังจริงหรือเปล่าคือเขาเล่าว่าก็เอามาเป็นหลักฐานมันคงไม่ใช่มั้งครับถูกไหมฮะผมก็ขอร้องแค่ว่าพี่ชูวิทย์ด่าพวกผมได้เหมือนเดิมด่าแรงๆได้เหมือนเดิมไม่ชอบพวกผมก็ได้จะรักกลับมารักจะกลับมาเกลียดไม่เป็นไรเลยผมเคารพทุกอย่างแต่กรณีนี้มันเกินไปซึ่งผมพูดตรงๆพี่ชูวิทย์ก็รู้อยู่แล้วแหละนะว่ากรณีแบบนี้พี่ชูวิทย์เล็งเห็นผลอยู่แล้วอย่างนี้บอกมีใครที่ตำหนิพี่ชูวิทย์ว่าโอ้ยชูวิทย์เขามีอคติอย่าไปตำหนิเขามนุษย์ทุกคนมีอคติและผมยอมรับอคตินะครับโอ้ยพี่ชูวิทย์ด่าแต่พรรคส้มอย่างเดียวไม่เป็นไรด่าได้ไม่ต้องด่าพรรคอื่นด่าพรรคส้มอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดมันอยู่ด้วยความเป็นจริงจากความรู้สึกแต่ไม่ใช่อยู่ดีจินตนาการและด้นขึ้นมาจริงๆเพื่อไทยก็เคยเจอแบบนี้ในคราวที่แล้วจริงไหมคือถ้าเกิดจะตำหนิเพื่อไทยผมว่าพรรคอื่นทุกพรรคแหละคุณมีสิทธิ์อะแต่ไม่ใช่อยู่ดีคุณมโนแล้วก็จินตนาการแล้วก็เปรี้ยงขึ้นมาอย่างนี้ผมว่าไม่น่าทำอะแล้วพอคุณชูวิทย์แฉเสร็จปุ๊บเนี่ยลากชื่อนายทหารอักษรย่อดอเด็กออกมาทันทีเลยเพื่อที่จะโยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าความตั้งใจของพรรคประชาชนเปล่าผมก็แค่ว่าถ้าผมด้นแบบพี่ชูวิทย์บ้างอะเพราะหนึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนทหารเพื่อนซีของพี่ชูวิทย์คือใครถูกไหมโอ้เขาไปเป็นประธานงานแต่งงานลูกสาวพี่ชูวิทย์ด้วยซ้ำไปเนาะถูกไหมแล้วก็มีภาพกอดคอกับชาวต่างชาติที่ประชาชนก็สงสัยว่าน่าจะมีความเกี่ยวโยงใยกับเครือข่ายสแกมเมอร์แต่ที่แน่ๆคือเคยเป็นที่ปรึกษาฮุนเซนแน่นอนถูกไหมอ้าวอย่างนั้นผมด้นต่อได้ไหมล่ะอันนี้เมื่อคนนี้เขาสนิทกับพี่ชูวิทย์แล้วเขาไปสนิทกับฝรั่งคนนั้นอ้าวผมไปต่อได้ไหมแล้วถ้าเกิดอยู่ดีแม่ค้าขายข้าวแกงคนนึงมาบอกผมว่าเนี่ยพี่ชูวิทย์มาดิวให้กับนายทหารคนนั้นมาเป็นรองนายกของพรรคส้มบ้างอย่างเงี้ยคือมั่วดิ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันได้เหรอมันก็ไม่ได้ถูกไหมผมก็พยายามเปรียบเทียบเท่านั้นแหละนะครับแต่ทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตไงว่าตั้งแต่มีเรื่องไอ้รูปถ่ายกอดคอขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนพี่ชูวิทย์จะเปลี่ยนไปไงคนก็มีพี่ชูวิทย์คิดได้คนอื่นเขาก็คิดได้ถูกไหมล่ะแต่สังเกตไหมแต่ว่าผมไม่เคยไปกล่าวหาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเพราะว่าผมก็ยังคงเคารพพี่ชูวิทย์จนถึงทุกวันนี้นะที่เมื่อกี้พี่ชูวิทย์บอกรักผมก็รักพี่ชูวิทย์เหมือนกันผมพูดตรงๆแล้วผมยืนยันว่าผมไม่เคยกล่าวหาว่าพี่ชูวิทย์รับงานเพราะผมยืนยันว่าคนอย่างชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ไม่ใช่เป็นคนที่จ้างได้ผมยืนยันผมรู้จักพี่เขาดีนะเพราะฉะนั้นเขาหวังดีกับเราจริงเขาก็คือหวังดีต่อไม่ได้แต่แกทำด้วย drive ของแกความอินดี้ของแกให้คนนอกวิเคราะห์หน่อยนี่คือหวังดีทางการเมืองเป็นยังไงในมิติทางการเมืองเอาประสบการณ์ทางการเมืองเราต้องรู้จักพี่ชูวิทย์ก่อนว่าเขาว่ารากเขาเป็นอะไรรากเขามายังไงเขามาจากธุรกิจสีเทาเขาเติบโตมาเนี่ยมันมีคนไปเยี่ยมบ้านเขาแถวรัชดากันเป็นประจำกันอยู่แล้วพอวิถีชีวิตเขาเติบโตขึ้นมาเขามาเป็นนักการเมืองเขาเคยลงหัวหน้าพรรคลงสมัครโน่นนี่นั่นวันนี้เขามาพูดบอกว่าเขาแค่ไปคุยแต่ผมไม่เชื่อหรอกเพียงแต่ว่าเขาอาจจะขุดบ่อให้ทางพรรคส้มเนี่ยเห็นไหมผมก็แค่ไปคุยมาไม่มีอะไรหรอกคนอย่างพี่ชูวิทย์ผมไม่เชื่อหรอกผมว่าแกมีทีเด็ดและก็มีหมัดเด็ด
แต่เพียงแต่ว่าไปทำให้แกอกหักถ้าใครเฉยๆขอโทษนะครับไม่ไปมองแกมากเนี่ยแกก็ไม่พูดเยอะหรอกยิ่งคุณวิโรจน์ไปตีเท่าไหร่คล้องตีเท่าไหร่แกก็สวนกลับทุกดอกทุกเม็ดอ่ะอย่างนั้นเลย แล้ว แต่คุณวิโรจน์บอกแล้ววันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม คือคุณวิโรจน์อาจจะไม่สวน แต่ด้อมคุณก็ซัดหนักเหมือนกัน คนเราเนี่ยพออ่านนะคอมเมนต์100 คอมเมนต์ชม 90 คอมเมนต์โอ้โหไม่รู้สึกพอโดนด่า10 คอมเมนต์จะเป็นจะตายกันเยอะแยะนะผมมองว่าคุณชูวิทย์เนี่ยถ้าไม่ออกมาแบบเนี้ยไม่ธรรมดาหรอกอย่าไปแย่รังแตนมากนะก็แล้วกัน ให้การเลือกตั้งมันผ่านไปก่อน8 กุมภาพันธ์แล้วค่อยว่ากันเขาก็พูดชัดเจนแล้วเขาชอบส้มเขาเชียร์ส้มเขาไปยืนเชียร์พิธาผมถามว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็หงุดหงิดไหมผมก็อยากให้คุณชูวิทย์มาชอบพรรคเพื่อไทยเสื้อแดงกันนะผมก็มีความรู้สึกเมื่อตอนนั้นเขาไม่ชอบพรรคส้มก็เรื่องของเขาแต่วันนี้เขามาบอกว่าเขาไม่ชอบเพราะคุณหน่อมแนมคุณอย่างโง่อย่างนี้แล้วคุณไปตอบโต้กันไปมาประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ว่าคุณชูวิทย์ผมว่าเขากำกล่องดวงใจอะไรบางอย่างไว้ยิ่งไปแย่มากเลยเดี๋ยวรังแตนแตกจริงป่ะไม่รู้คุณวิเคราะห์ขนาดนั้น พฤติกรรมมนุษย์ดูรากหรือกำอะไรไว้ในมือทีมดูรากดิกำอะไรไว้ในมือเลยเหรอคนอย่างคุณชูวิทย์ออกมาแต่ละดอกเลยคุณก็มีก๊อก1อย่างเดียวก็มีก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4แสดงว่ากำลังอาจจะมีก๊อกอื่นๆเอานะจดข้างฝาไว้เอาละให้จดข้างฝาไว้ก็คุณทีมคิดว่าคนอย่างคุณชูวิทย์จะขอโทษนะหน่อมแนมแบบนี้ไหมไม่มีเมื่อเช้าตอนบ่ายผมนั่งฟังนาทีแรกเลยผมรู้เลยโอ้โหโอเคยังไม่ปล่อยของอมตะขาบอยู่พรวดเข้ามาเมื่อไหร่ละบันไลเกิดคิดว่าจะมีไหมมีหรือไม่มีผมก็มีมาตรฐานในการจัดการของผมตอบไปแล้วโอเคคืออย่างนี้ครับคือผมไม่ได้สนใจว่าเอาง่ายนิสัยของพรรคประชาชนนะมันสอดคล้องกับผมส่วนหนึ่งคือเวลาที่เราเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนจากภายนอกนะอย่าหวั่นไหวครับเซตมาตรฐานจากภายในแล้วเราชัดเจนที่ผมบอกไปแล้วไงว่าเดี๋ยวก็ดูครับผมต้องบอกว่าจะเจออีกกี่รายก็มาตรฐานเดียวกันจัดไป พรรคเพื่อไทยไม่ถามไม่ได้ครับกรณีของกัมพูชากับไทยถือว่าเป็นบาดแผลอันหนึ่งของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างหนักเหมือนกันแล้วในช่วงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดท่านเป็นโฆษกผมเป็นโฆษกรัฐบาลพรรคเพื่อไทยถูกต้องไหมพี่ครับคนปกติเนี่ยผมโทรคุยกับพี่วิโรจน์ผมชอบกันตอนแกเป็นประธานกรรมธิการทหารผมเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมเจอโน่นนี่นั่นวันดีคืนดีผมโทรหาพี่วิโรจน์เฮ้ยผมโดนทหารมันรังแกอย่างโง่อย่างนี้ผมโดนนี่เนี่ยแล้วพี่วิโรจน์เอาคลิปเสียงผมไปปล่อยเนี่ยอันนี้คนแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคนหลังบ้านคุยกันเดี๋ยวบางทีมันอาจจะมีลูกล่อลูกชนเราไม่ยอมรับกับสิ่งที่ฮุนเซนเอามาพูดเอามาเปิดเผยเราไม่ยอมรับถ้าเราปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่คลิปล่ะก็ต้องไปต่อสู้อะไรกันวุ่นวายเพราะฉะนั้นผมว่ามันมาจากสาเหตุเบื้องต้นก็คือว่าเราไม่จบไม่เลิกเราตัดน้ำตัดไฟฝั่งตะวันตกตั้งแต่เมียวดีคนจีนมาเอาเครื่องบินมาเยอะแยะมากมายพอเรามาตัดฝั่งตะวันออกแถวจังหวัดสระแก้วแถวปอยเปตก็อย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยรับแรงปะทะแต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือประชาชนคนไทยได้ประโยชน์วันนี้ทุกวันนี้ไอ้โทรศัพท์มาสวัสดีครับคุณโดนหมายจับสวัสดีค่ะโน่นนี่นั่นส่ง SMS ให้กดลิงก์หายเลยผมเลยบอกว่ามีคนเจ็บปวดไม่เป็นไรครับท่านนายกผมเจ็บปวดแต่วิธีการเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอนาคตพรรคเพื่อไทยมาไม่จบไม่เลิกชัดเจนครับจะทำให้คนไทยมั่นใจว่าจะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนถ้าสมมติเกิดเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างกัมพูชากับเราไม่มีครับถ้ามีผลประโยชน์ทับซ้อนผมว่ามันไม่ยิงกันตูมตามแบบนี้หรอกต้องคุยกันได้อันเนี้ยคือไม่ต้องคุยแล้วล่ะปิดจบลุยมันจึงเป็นแบบนี้อย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับเพราะฉะนั้นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มีแล้วครับมันคุยกันเขาเรียกคือมันล้มกระดานจบไปแล้วแก้ไขปัญหาอย่างเดียวสแกมเมอร์ต้องล้างบ่อนคาสิโนโน่นี่นั่นในชายแดนอย่างที่เป็นอยู่ครับผมขอถามอีกท่านอีกประเด็นหนึ่งท่านทักษิณในฐานะที่ท่านยังไม่สามารถที่จะออกมาช่วยในเรื่องของการหาเสียงอะไรได้นะตอนนี้นะครับมันมีผลกระทบกับทางด้านของพรรคเพื่อไทยความมั่นใจของพรรคเพื่อไทยอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้เลือดไหลเยอะเหลือเกินคืออย่างนี้ครับเลือดไหลเนี่ยผมไม่รู้สึกนะเพราะไหลส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขาไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเอาพูดตรงไปตรงมานั่นแหละเอาพ่อไปก็เอาลูกไปลูกก็เชื่อพ่อซึ่งชนะหรือเปล่าก็เป็นรุ่น8 กุมภาแต่ท่านนายกทักษิณเนี่ยมีคุณอุปกรณ์หลายเรื่องนะครับคนเราผมบอกเสมอครับผมโตมาตั้งแต่1 ขวบจนถึงอายุขนาดนี้ผมก็ไม่ใช่คนดี100%นะผมก็อาจจะสำเร็จบ้างทำนู่นทำนี่ผิดพลาดมาบ้างแต่ผมก็เป็นคนดีในสังคมได้คุณทักษิณก็เหมือนกันอาจจะดำรงชีวิตเติบโตขึ้นมาทำโน่นนี่นั่นมาสร้างคุณอุปกรณ์ให้กับประเทศมากมายครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านจะออกมาหรือไม่เนี่ยวันเนี้ยอยู่ในหัวใจของคนไทยอยู่แล้ว ผมถามจริงๆคือคนพรรคส้มเนี่ยก็มาจากรากของท่านทักษิณทั้งนั้น สมัยก่อนคุณพิธาก็ทำงานกับท่าน ร่วมการแก้ไขปัญหาออกนโยบายสำคัญอะไรก็แล้วแต่พอถึงวันหนึ่งท่านประเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าวัยรุ่นขึ้นมา พวกผมก็ต้องเจาะวัยรุ่นตอนปลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนครับท่านจะขังเขาได้แต่หัวใจอย่าปรารถนา พวกเรายังเชื่อมั่นในผลงานที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็น30 บาทสมัยก่อนด่ากันไงตายทุกโรคเปลี่ยนมาเป็น30 บาทรักษาทุกที่เปลี่ยนมาเป็นรักษาด้วย AI ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มีคน2เจนคน2วัยอย่างพวกผมต่ำ50ก็ทำงานได้เกิน50ก็ทำงานได้บริษัทนะครับไม่ว่าจะบริษัทใดถ้ามันมีเด็กอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องมีคนหลายวัยเรามีพีระมิดข้างบนคือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยให้ความเห็นโน่นนี่นั่นเราทำงานกันอย่างเป็นระบบคือร่วมกันระหว่างคน2วัยทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่ผ่านมาผมจึงบอกครับ1 ถึง 10เดินมา6แล้วเดินต่ออีก7 8 9ไปให้ถึง10ให้ได้ด้วยคน2วัยหวังกี่ที่นั่งครับครั้งนี้คือผมคิดว่าต้องทำให้ได้มากกว่าเดิม141จะได้เท่าไหร่ก็สุดแท้แต่ความเมตตาหรือความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ผมเชื่อว่ากาเพื่อไทยประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมมีโอกาสที่จะจับมือกับพรรคส้มมีโอกาสที่จะจับมือกับพรรคภูมิใจไทยไหมอย่างนี้ฮะเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมพูดผมตัวเล็กๆในพรรคแต่จริงๆแล้วความเห็นท่านเป็นอดีตโฆษกรัฐบาลส่วนตนความเห็นส่วนตนของผมเนี่ยผมว่าจริงๆจะจับกับใครไม่ใช่ปัญหาหรอกครับมันขึ้นอยู่กับว่าแนวนโยบายวันนั้นเนี่ยมันพอจะคุยกันได้ไหมคือตอนเราเสนอเนี่ยเราเสนอ10 เรื่องต่างคนต่างเสนอ10เราไม่เห็นด้วยกับเขาแค่2นะคือเราไม่ได้ไม่เห็นด้วยทั้งหมดแล้วถึงไปประกาศเฮ้ยฉันจะไม่จับกับไอ้คนนั้นนะไอ้พรรคนั้นฉันไม่เอาคือคุณฟังนโยบายเขาก่อนสิเขามีนโยบาย100 ข้อมีที่ไม่ถูกใจคุณ2 ข้อคุณบอกคุณไม่เอาเขาเลยมันก็ต้องไปคุยไหมครับว่าเฮ้ยท่านถ้างั้นถ้าเราจะมาเป็นรัฐบาลร่วมกันไอ้2 ข้อเนี้ยผมว่ามันไม่เวิร์กเดินไม่ได้ท่านอย่าทำเลยได้ไหมครับโอเคครับไม่เป็นไรครับก็ร่วมได้แสดงว่ามีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะจับกับคือผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหนไงผมบอกว่านั่นหมายความไม่ได้ปิดประตูตายไม่รู้ว่าท่านหัวหน้าพรรคท่านแคนดิเดตนายกก็พูดเช่นนี้อยู่แล้วโอเคตัดภาพมาพรรคประชาชนมีโอกาสที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยไหมคืออย่างนี้ครับตอนนี้หัวหน้าพรรคก็พูดอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะไม่โหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนและพรรคโหวตมาแล้วเนี่ยฮะและก็เราจะไม่โหวตไปแล้วโหวตมาแล้วเนี่ยฮะแล้วเราก็จะไม่โหวตแล้วเราก็จะไม่โหวตแล้วนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะก็จริงๆแล้วสิ่งที่ผมพูดก็คือเอาคำของหัวหน้าพรรคมาพูดซ้ำแล้วก็พวกเราก็พูดตรงกันนะครับณวันนี้เนี่ยยืนยันว่าเราจะไม่โหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ2 พรรคการเมืองที่เราคงไม่สามารถร่วมได้แน่ๆก็คือพรรคกล้าทำเราไม่ได้ไม่ร่วมเพราะว่าความเกลียดชังหรือว่าอะไรนะครับแต่เราดูแนวนโยบายคือแนวนโยบายเนี่ยการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลผมคิดว่าพี่จิรยุก็รู้ดีมันต้องร่วมรัฐบาลกันมันต้องร่วมนโยบายกันดังนั้นการตัดสินใจเราก็ต้องดูว่าการจัดการกับปัญหาสแกมเมอร์หรือคอร์รัปชันหรือทุนศูนย์เหรียญหรือว่าทุนเทาข้ามชาติหรือสารพัดนโยบายที่จะผลักดันเรื่องสวัสดิการเนี่ยพรรคไหนเนี่ยที่มีทิศทางที่ไปร่วมกับเราได้หรือเป็นอุปสรรคขัดขวางในการดำเนินนโยบายนั้นครับซึ่งณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้านอกจากคำที่หัวหน้าพรรคพูดเราก็น่าจะยังพอที่จะคุยกันได้ไม่โหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีครับแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับเขาได้ณวันนี้ถ้าเราอ่านเกมการเมืองนะครับจากโพลต่างๆนะครับพรรคที่ชิงการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็คือไม่พรรคภูมิใจไทยก็พรรคประชาชนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ เราคงไม่สามารถโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั่นหมายความว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยได้ก็ต่อเมื่อคุณเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าสมมติเกิดเป็นการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งก็คงต้องพิจารณาเรื่องแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายด้วยโอเคคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตมาที่ดุสิตโพลนิดนึงนะฮะเราเมื่อกี้เรานิดาโพลไปแล้วใช่ไหมน้องโบเรามาดูดุสิตโพลกันหน่อยขึ้นมานะครับดุสิตโพลนี่นะครับนี่บนหน้าจอจะเห็นว่าประชาชนคิดว่าพรรคการเมืองไทยพรรคใดมีนโยบายโดดเด่นได้เปรียบในประเด็นต่างๆต่อไปนี้นะครับมีทั้งหมด5นโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองความมั่นคงการศึกษาการเกษตรปากท้องค่าของชีพแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับอันดับ1โพลนี่นะครับคือคนโหวตให้อันดับ1นะฮะเป็นพรรคประชาชน4หัวข้อเลยนะครับก็คือการเมืองและความมั่นคงการศึกษาการเกษตรและแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแต่มีอยู่หัวข้อหนึ่งคุณจิรายุพรรคเพื่อไทยได้เป็นอันดับ1ก็คือปากท้องค่าครองชีพ
มาเป็นอันดับหนึ่งนี่คือสวนดุสิตโพลนะครับส่วนอันดับ2นะฮะการเมืองความมั่นคงการศึกษาการเกษตรตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยและแก้ปัญหาคอร์รัปชันอยู่ที่พรรคเพื่อไทยปากท้องค่าของชีพสลับกันนะฮะก็จะเป็นพรรคประชาชนนั่นหมายความว่าอันดับ1อันดับ2เนี่ยห้ามหันกันแต่จริงๆคือถ้าหัวข้ออันดับ1เนี่ยพรรคประชาชนมีเยอะกว่า4หัวข้อเลยมีแค่ปากท้องกับค่าของชีพที่เพื่อไทยขึ้นมาส่วนอันดับ3จะเป็นภูมิใจไทยนะฮะอันดับ3ซึ่งอันดับ4ก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์นะฮะสลับกับอันนี้คือพรรคอะไรสีเหลืองๆพรรคเศรษฐกิจป่ะใช่ไหมพรรคเศรษฐกิจเนาะพรรคเศรษฐกิจขึ้นมาเป็นอันดับ4ในการเมืองและความมั่นคงนะฮะก็คือท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์โพลนี้คือโพลนี้ออกมาแบบนี้ ท่านจิรายุนั่นหมายความว่าพรรคเพื่อไทยต้องทำการบ้านหนักใน4หัวข้อปากท้องค่าของชีพเหมือนเพื่อไทยถนัดในการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนพรรคเพื่อไทยเน้นนโยบายนี้เนี่ยเพราะมันจะทำให้นโยบายอื่นๆเนี่ยสอดรับกันคือถ้าปากท้องดีเศรษฐกิจได้เนี่ยนะครับคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไอ้พวกข้างล่างเนี่ยมันก็ตามมาสินค้าการเกษตรกฎหมายอาชญากรรมโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การมีปากท้องที่ดีคนก็ไม่ละเมิดซึ่งกันและกันไม่ลักวิ่งชิงปล้นฆ่ายาเสพติดก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลเนี้ยเราชูเป็นอันดับหนึ่งก็ไม่แปลกเลยครับที่นโยบายอื่นมันจะเท่ากันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องที่เราทำแล้วมันดีเนี่ยมันจะเป็นจุดขายของพรรคเพื่อไทยครับขออนุญาตนะฮะอาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์โรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ภวินีรอดประเสริฐนะฮะอาจารย์ได้บอกอย่างนี้ครับสำหรับการเลือกตั้งปี 69 ผลโพลสะท้อนความต้องการของประชาชนที่อยากให้โอกาสพรรคใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยบริหารประเทศได้ลองเข้ามาแก้ไขปัญหาดูบ้าง ก็คือในกรณีโพลนี้ก็คือพรรคประชาชนถูกต้องไหมครับคราวนี้ถามคุณจิรายุนักวิชาการนักวิเคราะห์เหมือนเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยคนมันเริ่มเบื่อหน้าเดิมๆอ่ะเบื่อวิธีการบริหารแบบเดิมๆจนยอมเสี่ยงเอาคนที่ไม่เคยบริหารเอาคนที่หน้าใหม่ๆเข้ามาทำคุณจิรายุจะตอบข้อนี้ยังไงนานาจิตตังนะครับแล้วแต่คนจะคิดแต่ว่าคนให้โอกาสพรรคก้าวไกลเนี่ยตั้งแต่ปี 62 นะครับเข้าไปอยู่ในสภา 66 ก็เข้าไปอยู่ในสภาจำนวนมากปี 68 ปีที่แล้วก็ไปจับมือโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนั้นเนี่ยนะครับผมยังเลยคิดเลยครับบอกว่าถ้างั้นคุณโหวตไปแล้วเนี่ยคุณก็รับตำแหน่งไปเลยมันจะได้วัดไปเลยเจ๋งๆว่าท่านพิธาไปเป็นรองนายกท่านวิโรจน์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมโน่นนี่นั่นแล้วทำอย่างที่พูดไปเลย4 เดือนเนี่ยทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะเพราะ4 เดือนกว่าจะมาเป็นรัฐบาลอีกทีก็บวกไปอีก4นะกว่าจะรับรองกว่าจะประกาศกว่าจะตั้งครม.รักษาการก็ทำไม่ได้ตั้ง8 เดือนผมยังรู้สึกเสียดายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครจะมาบอกว่าแบบไหนอย่างไรผมมั่นใจครับว่าการให้โอกาสเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี 66 และเกิดขึ้นแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วตอน MOA ที่พรรคส้มจับมือกับน้ำเงินแต่พอมันผ่านไปแล้วเนี่ยคุณจะมาบอกให้โอกาสอีกมันเหมือนเราจะวิ่งแข่งแบบ4x100อะครับเราวิ่งผัด4เรารู้เลยไอ้นี่มันมาแบบผอมๆเก้ๆกังๆมันไม่เคยวิ่งมาก่อนแล้วเอามันมาวิ่งมันก็มองเห็นอยู่แล้วมันไม่ชนะเพราะฉะนั้นไอ้เราเนี่ย3 ไม้เนี่ยเราวิ่งมาแล้ว3 ไม้ไอ้ไม้ที่4เราปรับปรุงหน่อยเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเราใช้ AI เราใช้ระบบนู้นเข้ามา4x100ยังไงก็วิ่งถึงเส้นชัยมันจึงเกิดความมั่นอกมั่นใจครับว่าเราทำมาแล้วและเราทำได้ครับแต่ประชาชนอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นคุณวิโรจน์ประชาชนอาจจะมองจากโพลนี้นะเหมือนว่าอยากจะให้โอกาสพรรคประชาชนพรรคใหม่ที่ยังไม่เคยบริหารงานผมตีความนะครับผมว่าประชาชนเนี่ยเขามองกรอบกว้างไม่ได้มองแค่การเอาคนไปกินตำแหน่งแต่การบริหารราชการแผ่นดินนั้นหมายถึงการปฏิรูปโครงสร้างนะระบบราชการและที่สำคัญที่สุดคือการจัดงบประมาณการแก้ปัญหาเรื่องกฎหมายที่มันคาราคาซังทำให้คนที่ประกอบวิชาชีพสุจริตชนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคนะครับมันมีหลายอย่างมากนะครับการบริหารราชการแผ่นดินไม่ใช่ว่าการเอาคนไปกินตำแหน่งเนี่ยนะหลายคนนะการเมืองเก่าๆก็มักจะคิดแบบว่าเฮ้ยคือการเอาคนไปนั่งเป็นตำแหน่งนะครับนะหลายพรรคหลายพวกก็จะเอาหัวหน้ามุ้งไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเคยได้ยินไหมที่ว่า8 สสก็เป็น1 รัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ก็ขอบคุณมากๆแสดงว่าประชาชนเนี่ยที่สะท้อนผ่านผลโพลเข้าใจในสิ่งที่เรานำเสนอนะว่าเราไม่ได้หมายความว่าการเป็นรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าเอาคนไปกินตำแหน่งแต่เราต้องการจัดงบประมาณที่เราสามารถขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างนั้นเนี่ยนโยบายที่เราทำขึ้นมาเนี่ยที่ประชาชนเนี่ยให้การตอบรับเนี่ยผมขอบคุณมากๆนะเพราะว่าเรานั่งทำกันแบบผมว่าเป็นปีนะครับนะแล้วหลายคนก็ช่วยกันทำหลายมือหลายไม้มากๆแล้วเราก็มีการคำนวณเรื่องกรอบงบประมาณนะว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องทำให้ได้จริงดังนั้นเนี่ยเขาต้องการเห็นเราจัดงบประมาณใหม่เขาต้องการ
ให้เราไปปรับโครงสร้างระบบระเบียบราชการไปแก้ไขกฎหมายให้ทันสมัยนะครับเดินหน้านะครับขับเคลื่อนนโยบายแบบที่ไม่ใช่ต่างกระทรวงก็ต่างทำแต่เรามีรองนายกที่ไม่ควบนี่ครั้งแรกนะครับทุกครั้งคุณทินรู้ไหมทำไมรองนายกต้องควบกระทรวงเพราะกรอบการเมืองเดิมมันอยู่ที่งบประมาณไงการแบ่งกระทรวงยังเอางบมากลางเลยนะว่าของเธอเนี่ยจะต้องได้งบเท่านั้นฉันต้องได้งบเท่านี้รองนายกที่ต้องควบเพราะว่าจะได้มีอำนาจในการเซ็นงบประมาณของตัวเองไงแต่เราไม่รองนายกเราคิดแบบใหม่ว่า คุณเข้ามาเชื่อมกระทรวงต่างๆให้ทำงานร่วมกันไม่ให้เป็นไซโลแบบเดิม อันนี้ก็ขอบคุณประชาชนที่อ่านเกมของเราออกอะ นี่คือโพลณตอนนี้อย่างที่คุณจิรายุบอกว่าทุกอย่างมันมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคลื่อนไหวจนถึงวันสุดท้ายเลยด้วยซ้ำก่อนที่จะเข้าไปคูหาเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับทีมงานของเราเห็นคอมเมนต์บอกว่าพิธีกรไม่กล้าถามตำรวจทีมงานเขาก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนผม เป็นเรื่องเมื่อกี้เหรอฮะ เรื่องไอ้ใส่กุญแจมือไม่ใส่กุญแจมือเนี่ย มี2 อย่าง อ่ะ ขอกับ ที่ มีคนให้ ก็ทีมงานก็เลยจัดให้ไม่กล้าถามตำรวจทีมงานเลยโทรไปถามตำรวจเมื่อสักครู่ทีมงานของเราโทรไปถามสอบถามท่านพันตำรวจเอกประภาสแก้วฉีดนะฮะท่านเป็นผู้กำกับสน.โคกครามเกี่ยวกับกรณีที่ผู้สมัครสสพรรคประชาชนถูกตั้งข้อสงสัยว่าไม่ได้สวมกุญแจมือแล้วใช้ผ้าคลุมทำไมนั้น ท่านผู้กำกับนะฮะท่านประภาสให้คำตอบในกรณีนี้ว่าได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นที่สน.โคกครามจริงแต่ตนไม่แน่ใจในรายละเอียดเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มารับในวันนั้นเป็นตำรวจสังกัดสอท3ที่เป็นเจ้าของคดีนี่คุณผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะทีมงานของเราก็เลยโทรไปสอบถามท่านพลตำรวจตรีคมกฤษสุขไทยผู้บังคับการสอท3เป็นไงเราไม่หยุดนะท่านผู้กำกับบอกไม่ใช่ตำรวจเขาเป็นตำรวจสอท3นี่น้องโบจัดให้ชุดใหญ่ก็เลยโทรไปถามท่านพลตำรวจตรีคมกฤษให้คำตอบว่าในการควบคุมตัวผู้ต้องหานั้นจะใส่เครื่องพันธนาการหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่หน้างานหากผู้ต้องหาไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีหรือมีท่าทีจะใช้ความรุนแรงก็ไม่จำเป็นต้องใส่กุญแจมือนี่สอดคล้องกับสิ่งที่พี่โรจน์ให้ข้อมูลกับผมสิ่งที่พี่ยุให้ข้อมูลกับผมซึ่งเอาผ้าไปคลุมทำไมซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากประชาชนจะได้มีข้อมูลนี้นะฮะไม่ต้องมาด่าพิธีกรทีมงานของเราก็เลยถามต่อท่านคมกฤษครับท่านคมกฤษขาถ้าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่จำเป็นต้องใส่กุญแจมือแล้วคลุมผ้าทำไมคะอันนี้คือประเด็นใหญ่ท่านพลตำรวจตรีคมกฤษชะงักไปชั่วครู่และให้คำตอบว่าตอบยากครับประเด็นนี้ อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณท่านพลตำรวจตรีคมกฤษสุขไทยผู้บังคับการสอท3ที่ให้ข้อมูลให้ความรู้กับเรื่องนี้นะครับตกลงได้คำตอบอะไรบ้างครับเนี่ยได้คำตอบว่าอยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าไม่มีพฤติการหลบหนีที่พี่เจริญบอกอย่างที่คุณวิโรจน์บอกซึ่งเรื่องนี้ประชาชนคุณจำไว้เลยนะคุณจำไว้ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่ว่าคุณจะโดนจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถบอกให้ผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนีคุณจะมาใส่กุญแจมือผมทำไมอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากจะแกล้งคุณจะได้รู้ว่านึกออกป่ะเราทุกอย่างเราทำตามทุกอย่างแล้วแล้วยังมาใส่กุญแจมือคุณอ่ะสามารถที่จะอย่างน้อยสะท้อนออกมาได้ก็ยังสรุปสั้นๆคือเคสนี้ถ้าไม่ต้องใส่กุญแจมือเดินตามกันมาเฉยๆก็ไม่ต้องใส่ผ้าคลุมต่อให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็อธิบายได้ก็อธิบายตามหลักการเหมือนที่ผมกับพี่ยุพูดนั่นแหละใช่ไหมก็แค่นั้นเองมันก็เลยเกิดคำถามมีตำรวจซึ่งท่านก็ชะงักไปไงก็ชะงักไปตอบไม่ถูกมันมีตำรวจทำหรือมีผู้เสนอหรือเปล่าแต่อย่างเนี้ยเป็นมาตรฐานดีครับชาวบ้านจะได้เข้าใจมันถึงสะท้อนไปถึงมาตรฐานใช่ไหมพี่พูดตรงๆมันไปถึงมาตรฐานไงประชาชนคนทั่วไปมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้หรือเปล่าคดีไอคอนเนี่ยผมเห็นแล้วผมยังสงสารเลยดาราดังหล่อๆเดินใส่กันเป็นพวนมาเลยแกมือนั่นไงแสดงว่าถ้าเอาตรรกะแบบนี้หมายถึงว่าเอากฎแบบนี้เขาไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นี่ถูกต้องถูกไหมนั่นแหละครับโอเคผมได้คำตอบแล้วขอบคุณมากครับ เอาเป็นว่าท่านคมกฤษขอบคุณมากนะท่านที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับแต่ที่แน่ๆขอบคุณผู้ดำเนินรายการของเราขออนุญาตนะแกเจ็บคอนะเราพูดคุยกันมานานนะขอบคุณครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณครับต่อกันที่ยาดมครับ
อมเสร็จดมพี่วิโรจน์อาจจะช่วงเนี้ยต้องใช้บ่อยหน่อยนะ พี่จิรายุครับขอบคุณมากครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพนะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถส่วนกระปุกสีน้ำเงินนะฮะและฉลากสีเหลืองนี้นี่คือสูตรดั้งเดิมของเขานะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับคุณผู้ชมครับ Seagull Electric คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานวันนี้ผมอยากจะนำเสนอครับไซส์ใหญ่จุใจครับอบอร่อยแบบมือโปรเมนูไหนก็เอาอยู่เตาอบ100 ลิตรฮะขนาดใหญ่พิเศษอบได้เยอะในครั้งเดียวนะครับมีปุ่มควบคุม4ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อย่างอิสระอย่างมืออาชีพเลยนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆครับและSeagull Electric ก็มีของมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับเป็นแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mix ครับ ขอบคุณครับ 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 Seagull Electric นะฮะของดีนะครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับอันนี้หาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปได้เลยนะครับราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical ผมบอกได้เลยนะฮะยาธาตุน้ำขาวอันนี้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาธาตุน้ำขาวมาตรฐานสากลนะครับอันนี้ครับขวด200 ml นี่นะฮะ49 บาทเท่านั้นมาตรฐานสากลจริงๆนะฮะ49 บาทเท่านั้นครับขอบคุณมากๆนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มอบให้กับแขกรับเชิญของเราท่านละ2ขวดนะครับขอบคุณมากครับ49 บาทขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับขอบคุณนะฮะที่สนับสนุนรายการของเราผงปรุงรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับ No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งฮะและรสหนึ่งก็มีของทำกับข้าวหรือเปล่าพี่วิโรจน์โอ้ทำครับทำใช่ไหมโอ้นี่จัดไปเลยคุณจิรายุ ครับทำกับข้าวได้ไหมฮะหรือว่าคนที่บ้านทำกับข้าวนี่ฮะของดีนะครับขอบคุณมากๆครับผงปรุงรสหนึ่งนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่แอปนะฮะใครกำลังมองหาบ้านและคอนโดนะครับอันนี้ไม่ได้แจกบ้านและคอนโดนะฮะ แต่กำลังจะบอกว่าแนะนำแอปครับแอปบ้านบายแจมนะฮะเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับอันนี้คือจากเครือ J-Mart Group เลยนะครับเป็นแอปบ้านแนะนำนะฮะใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดฮะมีซับให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูซับผ่านแอปได้ฟรีด้วยนะครับใครที่กำลังหาบ้านนะฮะบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านโหลดแอปบ้านติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับณตอนนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของถกไม่เถียง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้คือจากเครือ J-Mart Group นะครับอันนี้ใช่ไหมต่อนะอันนี้เนี่ยให้คุณดูต่อเลยคุณเดี๋ยวจะมี QR code ขึ้นมาอยากให้สแกน QR code นี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะนี่แอปบ้านครับสแกน QR code ตอนนี้เลยนะฮะบ้านดีชีวิตดีนะฮะช่วยได้ครับแอปบ้าน very good โอเคครับขอบคุณมากนะครับวันนี้มีนวัตกรรมใหม่ครับอันนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือจอเสริมนะนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และมีการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะ 2,000 บาทครับ Let's Play AI นะครับอะไรต่อลูกจูอะไรต่อจ๊ะที่รักชนเหรอฮะแม่เกรงใจจังเลยมีชนต้องมีทินใช่ไหมมีทินต้องมีชนครีมทามือชนครับ CHOL ไปที่ Shopee Lazada TikTok หรือว่าที่ตะกร้าใน YouTube ตอนนี้นะคุณกดเข้าไปเลยนะครับมีสินค้าให้เลือกหลากหลายหนึ่งในนั้นคือชนอโรมาทิกคือเครื่องหอม
นะที่ผมรังสรรค์ทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราอยู่ในห้างสรรพสินค้าในศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์สยามพารากอนชนอโรมาทิกนี่เป็นหนึ่งใน50 SKU ที่ผมมีนะฮะคือผมมีประมาณ50 SKU นี่คือหนึ่งในนั้นเท่านั้นฮะครีมทามือเราใช้น้ำมันหอมระเหยแท้นะครับเราไม่มีน้ำหอมในนี้ไม่มีสารสังเคราะห์นะไม่มีสารเคมีแต่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะฮะมีสารสกัดธรรมชาติล้วนๆในนี้ครับเป็น SKU ที่เปิดใจเพราะจริงๆเป็นสินค้าที่ผมขายให้กับชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ในศูนย์การค้าชั้นนำนะครับถ้าท่านไม่มั่นใจไปเดินดูได้ฮะไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียหรือว่าถ้าท่านเดินทางไปต่างประเทศนะคิงพาวเวอร์เราก็มีนะฮะอยู่ที่สุวรรณภูมิขาออกไปได้เลยนะฮะมี2 สาขาอยู่ในสุวรรณภูมินะครับรวมถึงภูเก็ตด้วยนะฮะถ้าท่านเดินทางไปต่างประเทศก็สามารถที่ไปชมได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายครับราคาไม่แรงนะฮะแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในครีมทามือพิมพ์คำว่า CHOL ในช่องทางต่างๆนะครับขอบคุณมากครับกำลังหาค่าเทอมให้ลูกด้วยนะฮะ ขอบคุณหลายๆเด้อต่อฮะอยากได้บอนี่พี่วิโรจน์พี่จิรายุอ๋อเสื้อถก เสื้อถกไม่เถียงครับเป็นเสื้อรุ่นประวัติศาสตร์นะคุณผู้ชมครับสแกน QR Code หน้าจอรุ่นประวัติศาสตร์นะครับ5 ปีฮะของถกไม่เถียงครับหลายคนเข้าใจว่านี่คือขายข้าวมันไก่หรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวเพราะโลโก้มันออกไปแนวนั้นแต่แน่นอนเราตั้งใจให้ทำเป็นอย่างนี้สวยงามนะฮะของเทโรดิจิทัลนี่ครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะมีเทสเราดีเทสเราดีเป็นก๋วยอ้าวเธอก๋วยเตี๋ยวขึ้นห้างอ่ะ โซ่ของดีนะสแกน QR Code หน้าจอมามาร่วมสนุกกันนะครับมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามนะฮะเอาละสุดท้ายสุดนะฮะคุณจิรายุคุณวิโรจน์ครับอนาคตของประเทศชาติอยู่ในมือของคุณผู้ชมทุกท่านของประชาชนทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันที่8 กุมภาพันธ์ปากกาที่จะอยู่ในมือของท่านเข้าคูหากาทั้งหมด3 ใบใช่ไหมเนาะใช่ครับมีเขต เขียวมีรายชื่อ เหลือง แล้วก็ประชามติศึกษาให้ดีๆ หวังว่าวันนี้คงจะได้ข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างน้อยจากพรรคของประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วเราก็คงติดตามสถานการณ์การเมืองกันต่อไปแต่ท้ายสุดก่อนที่จะให้พี่จิรายุทิ้งท้ายผมถามคุณวิโรจน์ก่อนคุณมีอะไรอยากจะฝากคุณชูวิทย์ไหมฮะเผื่อคุณชูวิทย์จะให้เกียรติมาในรายการของผมจะได้ฝากถามตรงนี้เลยก็สั้นๆนะผมก็ยังเคารพพี่ชูวิทย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พี่ชูวิทย์จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือจะด่าทอสั่งสอนนะที่จะล่าสุดก็ใช้ว่าสั่งสอนได้ครับนะมีอคติได้โกรธได้นะครับนะไม่พอใจได้อันนี้ยืนยันเหมือนเดิมแต่ขอพี่ชูวิทย์อย่างเดียวจริงๆพี่ชูวิทย์รู้อยู่แล้วว่าอย่าใช้จินตนาการในการกล่าวหากันเลยแค่นั้นเองนะครับผมเคารพพี่ชูวิทย์เสมออีกนิดนึงคุณจริงๆผมถามไปแล้วก่อนที่จะไปที่พี่จิรายุนะผมถามคุณไปแล้วนะว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยคุณก็ลากคนที่เป็นอักษรย่อดอเด็กแล้วคุณก็อธิบายไปแล้วถูกต้องไหมครับคราวเนี้ยคุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่ฟ้องคดีอาญากับการที่มาใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมครับคืออย่างนี้หมิ่นประมาทเวลาคุณเข้าใจว่าคุณจะฟ้องกกต.เข้าใจว่าคือต้องยอมรับเนาะว่าสิ่งที่พี่ชูวิทย์ทำในช่วงหลังไม่ใช่ว่าช่วงหลังนะไม่ใช่ช่วงแรกนะช่วงหลังก็คือที่บอกว่ามีดีลเอาตำแหน่งรองนายกไปให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่จริงอ่ะพี่ชูวิทย์ไอ้ตรงเนี้ยมันผิดกฎหมายเลือกตั้งไงใช่ไหมครับมันก็มีความจำเป็นที่ฝ่ายกฎหมายก็คงต้องดำเนินการเนาะแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเนี่ยไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเราไม่ได้ติดใจเลยโอเคนะครับแต่คือยังไงก็ไม่อยากจะฟ้องอาญาในประเด็นของว่าคุณข้อความมันเป็นเท็จ เป็นฝ่ายกฎหมายแหละก็คงต้องดูฝ่ายกฎหมายเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วกันนะโดยส่วนตัวผมไม่อยากจะฟ้องเลยโอเคชัดเจนยังไงฮะมีอะไรฮะทีมงานอ๋อเดี๋ยวก่อนสืบเนื่องจากที่คุณจีราพูดบอกว่าเนี่ยเอาประวัติให้นู่นให้ปปชให้นู่นนี่โดยคุณวิโรจน์ก็เลยถามปปชออกหนังสือรับรองได้หรือเปล่าว่าคนนี้เคลียร์ไม่มีประวัตินู่นนี่นั่นทางทีมงานของเราก็เลยโทรไปที่สายด่วนปปชหมายเลขอะไรครับ1205ตลอด24ชั่วโมงเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นแต่พอเราโทรไปเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นตัดสายโทรไปแล้วเขาบอกให้
ตึ๊ดติดต่อฝ่ายนี้กด1กด2อะไรคุณก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายคุยกับเจ้าหน้าที่กด0พอกด0ปุ๊บก็สายตัดเลยเหรอคุณโทรไปกี่รอบเป็น10 รอบเลยใช่ไหมยังไม่ได้คำตอบไม่เป็นไรเราจะพยายามหาคำตอบตอนนั้นต่อไปคุณจิรายุอยากให้คุณทิ้งท้ายนิดนึงฮะกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ ก็ผมว่า อยากจะ การ ฝาก เมือง อะไร มั ครับ นก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาบางเรื่องไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปใช้ปฏิกิริยาไปใช้สารเร่งโตเร่งแก้ปัญหาอะไร จริงแล้วหลายเรื่องเนี่ยมันก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีระบบ ครับ พรรคเพื่อไทยก็ใช้วิธีการที่เราเคยทำงานมานะค ครั รับบ แล้วก็อะไรที่เป็นข้อบกพร่องผมย้ำเสมอครับไม่มีใครดี 100% ครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ แต่ว่าถ้าเราทำแล้วมันประสบความสำเร็จเราต่อยอด แล้วก็เอาปัญหาที่เกิดขึ้นมาแก้ไขและทำต่อเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ครับก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทยหมายเลข 9 ครับ อ้าวนิดนึงเขาโปรโมทพรรคแล้วคุณพรรคประชาชนหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าไม่แฟร์ ก็จริงๆพรรคประชาชนจริงๆณวันเนี้ยส่วนกลางเนี้ยก็บรีฟพวกผมมานะเวลาไปช่วยหาเสียงนะครับ ก็ให้โปรโมทนะครับเลขเขตเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่า 46 เนี่ยประชาชนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากบัตรสีเขียวนะครับเลือกสสเขตจากพรรคประชาชนนะเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้ทั้งสสเขตและก็สสปาร์ตี้ลิสต์นะครับสสเขตเนี่ยแค่ 30,000 คะแนนเราได้สส1 คนละปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยต้องไปถึง 300,000 นะครับถ้าต้องการให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลนะครับก็ขอความกรุณาทั้ง2 ใบ 2 เบอร์ ตอนนี้คนละครึ่งก็หมดเขตไปแล้วด้วยนะครับ ครับ อย่างนั้นก็ไม่ต้องแบ่งใจนะครับคนละครึ่งให้ใครก็กาส้ม2 ใบเลยก็แล้วกันครับ คุณวิโรธเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 99 ก็ชนกับคุณภูมิธรรมเลยคุณภูมิธรรม100 เขาเรียกบัญชีอย่างนี้บัญชีรัฐมนตรีครับคือไม่ได้อยู่แล้ว เป็นบัญชีรัฐมนตรี ไม่ได้ พอถึงเวลาถ้าได้เป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐมนตรีอย่างนี้ ครับ อ๋อนี่คือเทคนิค เอาที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับต้องถามท่านวิโรจน์เดี๋ยวก็รู้อยู่แล้ว 99 ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเขาเรียกบัญชีรัฐมนตรี ก็ต้อง นี่ เดิม รัฐนตรี พัน ก ครั ลา บ โหม ถ้าอยากเห็นผมเข้าตึกไทยคู่ฟ้าก็กาส้มเยอะๆครับ เอางี้ไหนๆก็พูดอย่างนี้แล้วถ้าได้เป็นรัฐมนตรีแล้วครับ โอ้ยากนะมันเป็นแล้วแต่การ ไม่คุณคิดว่าถ้าคุณจะถนัดกระทรวงอะไรมากที่ โอ้ผมพูดยากผมทำได้ทุกเรื่อง โอ้ ผมทำได้ทุกเรื่อง มาให้ได้ ก็แล้ว เป็น แต่ ได้ พรร หม ค ด มอบหมายนะแต่ว่าจริงๆก็คงผมว่าสิ่งที่พรรคคาดหวังและประชาชนคาดหวังก็จะเป็นงานทางด้านความมั่นคง แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้านในเมืองเนาะ ได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูโหวตกันหน่อยนะฮะเราถามคุณผู้ชมว่าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดหรือไม่เชื่ออยู่ที่ 30%ไม่เชื่ออยู่ที่ 62%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 8% นะฮะแสดงว่าไม่เชื่อนี่เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับคุณชูวิทย์โหวตกันเข้ามา 13,000 กว่าโหวตเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกการโหวตขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านคุณจิรายุ ครับ วงศ์ทรัพย์ ขอบคุณ ครับ ครับขอบคุณ คุณวิโรจน์ ครับ ลัคนาดิศรครับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน และนี่คือถกไม่เถียงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ